That means that we're recording this journey so that it can be on Perry's YouTube channel later and you can go on it a second time or more. เราจะมีการบันทึกนะคะซึ่งจะลงไปในช่อง YouTube ของแพรรี่แล้วก็เราเข้าไปดูได้รอบ2รอบ3ได้เลยนะคะ It's funny, isn't it? Time and space don't mean anything. I'm talking to you right now from across the planet. สกอตบอกว่าจริงๆแล้วไอ้ time กับ space มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยถูกไหมเพราะว่าสกอตก็อยู่อเมริกาเราอยู่เมืองไทยเราก็สามารถจะคุยแล้วก็สื่อสารกันได้ There's no jet lag here. แล้วก็ไม่มีเจ็ตแลกด้วยนะคะ Nope. Try to keep it maybe 2 hours, keep it shorter than the little long ones. How many of you have actually gone on a journey beyond planet Earth? สกอตถามว่ามีใครเคยออกเจอร์นี่ไปบ้างแล้วค่ะหมายถึงว่าออกไปนอกโลกที่แพรรี่เคยจัดงานแบบนี้ใครเคยออกเจอร์นี่หรือฟังทาง YouTube ก็ได้ค่ะมีใครได้ดูวิดีโอแบบนี้บ้างแล้วไหมคะยกมือเลยค่ะสูงๆมาสกอตได้เห็น That's good. Everyone there has gone on a journey beyond this planet. They just don't all remember it yet. ซึ่งสกอตบอกว่าเราทุกคนในที่นี้เราได้ออกเจอร์นี่ออกไปนอกโลกกันมาหมดแล้วทุกคนแต่ว่าเรายังจำกันไม่ได้ The truth is, everyone leaves their body at night when they put the body to sleep in what we call the trance state. ทุกคนไปมีประสบการณ์ทุกคืนตอนที่เราหลับนะคะซึ่งเราเรียกว่าเป็นอารมณ์ในของ trance state คือแบบโหมดอารมณ์กำลังหลับกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ People on Earth are generally not taught any of this growing up. คนบนโลกเราจะไม่เคยได้รับการเรียนการสอนเรื่องนี้นะคะ No wonder as adults they find it so mysterious. มองว่ามันเป็นเรื่องลึกลับเสียงกล้อง It's actually the most natural thing that exists. มันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะซึ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ Which means planet Earth is not yet a very evolved planet. ขออภัยนะเสียงมันกล้องมากแต่ว่าคือตอนนี้นะคะจะบอกว่าโลกของเรายังไม่ได้วิวัฒน์ไปสักเท่าไหร่เลย Admitting another person into the group. Sorry what is I admitted another person into the group. Okay correct ลูกตากำลังเข้านะคะ Just confirming it. What are you? ถามว่าพวกเราเป็นอะไร You're not the body you have in the hotel. เราไม่ใช่ร่างกายนี้นะคะที่เรานั่งกันอยู่ในโรงแรม But like an expert, you're running it quite well. แต่พวกเราคือเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยซึ่งพวกเราสามารถจะควบคุมการร่างกายเหล่านี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลย What does the real being, the real you and me look like? ลักษณะตัวตนที่แท้จริงของเราทุกคนเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ It's not an astral body. ไม่ใช่ร่างกายแบบร่างกายทิพย์ร่างกายแก้วอย่างนั้นนะ It doesn't have 2 arms and 2 legs. ไม่ได้มี2 แขน 2 ขา It is round like a planet and quite luminous. กลมลักษณะคือกลมเหมือนดวงดาวนะคะ That's the real you running that body. นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเรา The first key to opening the door to enlightenment is to know what you are and what you look like. หัวใจหลักนะคะก็คือว่าหัวใจสำคัญก็คือเราควรจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเราเป็นใครมีลักษณะเป็นแบบไหน I don't have a book now, but on the first book of the Parallel Time Trilogy called The Emerald Doorway, it's shown what you look like. ในหน้าปกหนังสือใน3เล่มของสกอตที่ชื่อหนังสือ Trilogy นะคะเล่มแรกก็คือ The Emerald Doorway จะมีภาพลักษณะตัวตนที่แท้จริงของเรา It's the first time, as far as I know, on this entire planet where this is revealed for the first time.
ซึ่งสกอตเข้าใจว่ามันเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะคะที่ได้มีการแสดงภาพของตัวตนที่แท้จริงของเราให้คนบนโลกได้เห็น And you can ask yourself this important question. เราควรจะถามคำถามที่สำคัญนี้กับตัวเราเอง Why are planets and suns and stars and moons round? ทำไมอาทิตย์พระจันทร์แล้วก็ดวงดาวต่างๆถึงลักษณะกลม They're round because they are created in the image of their creators. ลักษณะกลมก็คือเป็นกลมตามลักษณะของพระผู้สร้าง The human body that you run is very ancient. Human beings are not new to the universe. ร่างกายที่เรามีกันอยู่นะคะเป็นร่างกายที่เก่าแก่ดึกดำบรรพ์แล้วนะคะ None of the races on planet Earth evolved here originally. ไม่มีเผ่าพันธุ์ใดในโลกนี้ที่วิวัฒน์มาจากดาวโลกดวงนี้ We didn't evolve from monkeys desiring to eat bananas all day long either. ไม่ขอใครจับไม่ทันนะคะคือไม่มีสิ่งใดวิวัฒน์มาจากบนโลกใบนี้เลย We didn't evolve from Cro-Magnon or Neanderthal subhuman species that went extinct. ทุกเผ่าพันธุ์นะคะไม่ว่าเผ่าพันธุ์ไหนใดๆนี้นะคะก็ไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนที่วิวัฒน์มาจากดาวโลกนี้ดาวโลกใบนี้ Anybody that teaches that in universities around the world are teaching belief or theory only. สิ่งที่เราได้เรียนได้รู้อะไรกันมาเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่สอนมาจากความเชื่ออะไรนะคะเป็นสิ่งต้องไม่ได้ There's never been a shred of evidence to support the theory that we came from monkeys or Neanderthal or Cro-Magnon men. ทฤษฎีต่างๆไม่ว่าคุณที่มาที่เป็นลิงเป็นเผ่าพันธุ์อะไรต่างๆมันมีทฤษฎีอะไรที่เรารับรู้ได้ It's difficult or a challenge for human beings on Earth to remember what they once knew quite well. มันยากสำหรับคนบนโลกนะคะว่าพวกเราเคยรู้เคยจำอะไรกันมาได้เมื่อเรามาอยู่บนโลกใบนี้แล้ว What you all knew a very long time ago is what you are that isn't a physical body and what survives the end of that physical body. สิ่งที่พวกเราเป็นกันมาก่อนหน้านี้เรานานมากมาแล้วเนี่ยนะคะไม่ใช่เราไม่ได้มีแต่ร่างกายแบบนี้นะคะ My work goes far beyond spaceship rides. That's just the beginning. ในงานของสกอตเนี่ยนะคะมันมากกว่าที่เราเข้าใจว่ามันมีแค่การขึ้นไปนั่งบนยานบินหรือยานบินอวกาศอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะซึ่งงานนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น It also goes into parallel and higher dimensions. ซึ่งเราก็ยังมีดวงดาวที่เป็นคู่ขนานนะคะก็มีมิติอื่นนะคะ The work we're beginning to do, Perry, myself, and others around the world that aren't from Earth, is beginning to reveal to the people of Earth what they've been made to forget. งานที่สกอตแฮร์รี่แล้วก็เพื่อนๆที่ทำงานที่ไม่ได้อยู่บนโลกนี้นะคะทำกันอยู่นะคะเป็นงานซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนโลกนะคะแต่ว่าตอนนี้คือจะเริ่มมาปรากฏให้เห็นให้เข้าใจว่าคนให้คนบนโลกได้รู้จักงานนี้นะคะ The training I went through over a number of lives and 60 years in this life made it possible for me to guide these journeys. ในส่วนของสกอตเองสกอตต้องได้รับการฝึกนะคะต้องมาเป็นหลายสิบปีนะ60 ปีนะคะเพื่อสามารถพาทุกคนไกด์ทุกคนพาออกเจอนี้ได้ In the United States, the Pentagon, the classified community, is now made to testify before Congress about what they have covered up for 70 years. วันนี้นะคะที่อเมริกาเป็นแล้วก็ท่านในสหรัฐอเมริกาที่ใช้เคยแจ้งไปนะคะว่าเขาเริ่มมีการออกมาบอกประกาศนะคะว่าเรื่องของการดาวต่างมิติมีจริง This all has to do with extraterrestrial life beyond Earth. ก็คือเป็นเรื่องราวของต่างดาวต่างมิติที่มีชีวิตอยู่นอกเหนือจากดาวโลกใบนี้นะคะ My
book is about extraterrestrial life beyond Earth, but it's much more than that. งานของสกอตแลนด์นะคะก็คือจะมีความเกี่ยวข้องกับต่างดาวต่างมิติแต่จริงๆแล้วด้วยเรื่องของงานมันมีอะไรที่มากกว่านี้เลยนะคะ Books like The Savior's Agenda open doorways to what you were made to forget before you were born here. หนังสือจะได้นะคะก็เป็นหนังสือที่จะช่วยให้เป็นหนังสือที่ช่วยให้เราจำในเรื่องราวที่พวกเราลืมไปแล้วก่อนที่พวกเราจะมามีชีวิตเป็นอยู่บนโลกใบนี้ Many of you are having experiences, some of you just putting this under your pillow and getting training when you're out of your body at night. หลายคนได้มีประสบการณ์แล้วนะคะโดยการวางหนังสือเล่มนี้ไว้ใต้หมอนแล้วก็ได้รับการฝึกเวลาที่ตอนที่พวกเราหลับไปมีประสบการณ์ What's revealed about hidden truth in the Savior's Agenda book opens the door to find out far more than what can be put in 1,000 books. ในหนังสือนะคะจะเป็นสิ่งที่แสดงให้พวกเราเห็นนะคะว่าสิ่งที่พวกเราลืมไปเนี่ยนะคะทำให้พวกเราจดจำเรื่องราวต่างๆได้ซึ่งในหนังสือทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอาหนังสือความรู้ต่างๆเป็นพันเล่มมารวมกันเพื่อเป็นความรู้มาเชื่อมต่อสิ่งที่พวกเราลืมไป I don't hesitate to tell you the truth about this because someone has to do it. สกอตไม่ลังเลใจที่จะบอกความจริงกับพวกเราตรงนี้นะคะเพราะว่าต้องมีใครสักคนที่ต้องนำความจริงนี้มาให้พวกเราได้รู้กัน What is underway now, and which is inspiring people to tell the truth about what they've covered up about extraterrestrials, did not get originated on this planet. สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนนี้บนโลกตอนนี้ที่เรื่องของการที่จะบอกว่าต่างดาวต่างมิติจริงๆแล้วไม่ได้เกิดขึ้นจากบนโลกนี้นะคะแต่เกิดขึ้นมาจากนอกโลกของเรา The majority of the advanced spacefaring races in our galaxy alone are very much more evolved than humans on Earth. I'm speaking of fellow human beings. ซึ่งเผ่าพันธุ์ต่างดาวต่างมิติที่เขาวิวัฒน์มากๆเนี่ยนะคะมีเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์มากๆเนี่ยเขาเป็นผู้ที่เข้ามาช่วยในการทำให้คนบนโลกเราจดจำตัวเองได้ The truth is, every one of you has the right to recover from the amnesia you were put in. ซึ่งคนบนโลกทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับมีสิทธิ์ที่จะจำได้ในสิ่งที่พวกเราเคยลืมไปนะคือตื่นจากความหลับไหลนั้นได้แล้วทุกคนมีสิทธิ์ตรงนั้นนะคะ Beings from other worlds that monitor our planet now can control the satellite system around this planet if they want to. ต่างดาวต่างมิตินะคะเขาสามารถที่จะควบคุมแซทเทไลท์อยู่รอบโลกของเราก็ทำได้ Not to do anything evil or negative, but to keep certain people from shutting off satellites on Zoom like this presentation, which they cannot do. นะคะคือจริงๆแล้วในโลกของเรามีแซทเทไลท์อยู่นะคะซึ่งในส่วนของรัฐบาลที่เขาควบคุมก็สามารถที่จะปิดสัญญาณซูมและพวกต่างๆนี้ได้แต่เขาปิดไม่ได้เพราะว่ามีการทำอะไรอยู่นะคะ A lot of whistling in the background there. Okay. They cannot do it because they have basically been told that they must have full disclosure on this planet or it will be done for them. อย่างต่างดาวต่างมิติเวลาที่เขาเข้ามาดูแลควบคุมเรื่องของแซทเทไลท์ที่เขาไม่ได้ทำอะไรเป็นเรื่องไม่ดีนะคะแต่เขามาควบคุมเรื่องของดีๆให้แล้วก็เขาเป็นการให้เวลากับในฝ่ายรัฐบาลเวลาถึงเวลาว่าต้องมาเปิดเผยความจริง For many years, I've been endeavoring to share with the people of this planet that disclosure they've all longed for is now underway. เป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะที่สกอตพยายามบอกทุกคนว่าการเจอ disclosure เนี่ยจะมีการเกิดขึ้นนะคะแล้วลักษณะการเกิดขึ้นจะเป็นแบบนี้ตอนนี้ก็คือมันใกล้เวลาแล้วนะคะกำลังเกิดขึ้นแล้ว Not only are we not alone in the universe, if we were, we'd all be dead now. พวกเราไม่ได้อยู่ลำพังกันบนแค่ดาวโลกนี้นะคะถ้าพวกเราอยู่ลำพังกันบนดาวโลกนี้ไปเดือนวันนี้ป่านนี้พวกเราตายกันหมดโลกแล้ว The truth is,
Beings from elsewhere have kept us from destroying ourselves already. เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีต่างดาวเขาเข้ามาช่วยป่านนี้คนบนโลกก็ทำลายฆ่าล้างกันอีกแล้ว What you need to know and wake up to is that you are not originally from this planet. None of you are. เราทุกคนไม่มีใครสักคนเดียวนะคะที่เกิดหมายถึงว่าวิวัฒน์มาจากโลกนี้แล้วเกิดมาจากโลกนี้ The various body forms of different races that are represented on Earth, Japanese, Chinese, African American, Caucasian, Asian, Semitic, tribal, Indian, all these races originated out among the stars. They did not evolve on this planet. พวกเผ่าพันธุ์ทุกชาติในโลกของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเป็นจีนเป็นอะไรพันธุ์สัญชาติอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้เกิดมาจากดาวโลกของเราแต่เป็นจากดวงดาวเป็นกาแล็กซี่ของพวกเรานี่นะคะ There are two major aspects to my work and the reason I came here. มีสองเหตุมีสองเหตุผลสองอย่างนะคะที่สามารถทำงาน And that is to help fellow human beings recover what has been suppressed in them subconsciously regarding their own ancient history. ก็คือช่วยคนบนโลกเนี่ยนะคะจดจำตัวเองได้จากที่ถูกปกปิดไว้มาอย่างยาวนานแล้วก็ไม่ได้รู้ถึงประวัติศาสตร์ของโลก Just regarding planet Earth, that history goes back 65 million years after the main dinosaurs were made extinct. ประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยนะคะย้อนไป65 ล้านปีก่อนที่ตั้งแต่สมัยไดโนเสาร์ถูกทำลาย You were all in that history on Earth or in other worlds and in other dimensions. ทุกคนก็อยู่ตรงนั้นนะคะอยู่บนโลกนี้หรืออยู่ที่ดาวอื่นอยู่ที่มิติอื่นๆนะคะ The real question everyone should be asking is this: how did I come to be born on Earth with little or no memory intact? สิ่งที่คนควรถามตัวเองก็คือว่าเราทำไมเราถึงมาเกิดบนดาวโลกใบนี้โดยที่เราจำอะไรไม่ได้เลยไม่มีความทรงจำอะไรเลย This is because of subconsciously implanted fear. เพราะว่ามันคือความกลัวนะคะที่เป็นเทคโนโลยีที่ถูกฝังเข้าไป Fear is not a normal human emotion. เนี่ยนะคะก็คือเป็นเทคโนโลยีนะคะเป็นอารมณ์ความรู้สึก It's artificially created and implanted in people long before they're born here. เป็นเหมือนสิ่งประดิษฐ์นะคะที่ถูกสร้างแล้วก็ถูกฝังเอาไว้นะคะ All of that is reversible. ซึ่งทุกอย่างเราสามารถจะแก้ไขได้ So what we're beginning to do, instead of doing private guided sessions I've done for years that the internet and all of you know nothing about, is we're bringing all that out to the public now. สิ่งที่สกอตก็ทำแบบนี้ไปนะคะที่ก่อนหน้านี้สกอตก็จะมีการทำเรื่องเป็นไซต์ที่ทำมาหลายปีแล้วนะคะแต่ตอนนี้งานในเรื่องของไซต์ที่เคยทำจะออกมาสู่เป็นสาธารณะ The other aspect of my work, not only ancient history, far beyond the history of Earth, has to do with how things are out in the universe right now amongst extraterrestrial races and how they're changing. งานของสกอตเองนะคะก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับมันก็คือเกี่ยวข้องกันหมดทั้งจักรวาลทั้งผู้ตินะคะว่าในส่วนของจักรวาลเองก็มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง This is what real disclosure is all about. นี่คือการ disclosure จริงๆคือความหมายจริงๆคือเป็นแบบนี้ Real disclosure is no longer a choice of governments or people on Earth. disclosure นะคะก็คือว่ามันเป็นของ choice ของคนบนโลกแล้วก็ของรัฐบาลโลก It has been decided amongst nearly 500 million spacefaring worlds to bring about a change to this planet. Otherwise, people here, governments and religions will destroy life here. ในการ disclosure นี้นะคะเป็นการตัดสินใจของต่างดาวต่างมิติหลายๆเผ่าพันธุ์นะคะแล้วก็ที่ไว้กันแล้วเพื่อมาช่วยในการเปลี่ยนแปลงคนบนโลกใบนี้นะคะ Part of what's been kept from you, all the public of the Earth in a classified governmental system, is that there were 12 separate occasions when they tried to have nuclear war here, and it was shut down from space.
สิ่งที่รัฐบาลของประเทศต่างๆที่มีความพยายามทำก็คือการพยายามส่งระเบิดนิวเคลียร์เพื่อทำลายโลก 12 ครั้งแต่ทั้ง 12 ครั้งถูกปิดสัญญาณจากนอกโลก The most highly classified thing that exists in any government is the presence of extraterrestrial life. เบื้องหลังของคลาสสิฟายจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็คือจะมีเรื่องของต่างดาวเข้ามาเกี่ยวข้องควบคุมเบื้องหลัง There are certain treaties that have been created between Earth, a few people, and some alien races. And now, classified governments, even the US Space Force, are being informed that they have to disclose fully soon. ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีหมายถึงว่าในฝ่ายของรัฐบาลกลางเบื้องหลังก็คือเป็นคลาสสิฟายได้มีการทำสัญญากับวางต่อทางเอาไว้นะคะแต่วันนี้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้จะต้องถูกนำมาเปิดเผยให้คนในโลกได้รู้ความจริง Well, you sound like you're underwater, Perry, to me, but I'm sure you're coming through clear to the people there. Yes. Okay. The reason I share this is not about giving you data or information. That's worthless. สิ่งที่สก๊อตมาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยนะคะมันไม่ได้เป็นข้อมูลเป็นข่าวสารอะไรซึ่งมันเสียเวลาเปล่านะคะก็เลยเป็นอย่างนั้น Awakened beings work telepathically. นี่คนที่ตื่นรู้เราจะทำงานกันด้วยการสื่อสารกับจิต This means that this work is only based on direct experience. นั่นก็คือการทำงานในการทำงานแบบนี้นะคะเราใช้ประสบการณ์ตรงเท่านั้น It is not based on faith or belief. ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเชื่อหรือความศรัทธา It is based on knowing certainty. แต่เป็นอยู่บนพื้นฐานของความรู้ด้วยตัวเองนะคะ Knowing certainty is a higher faculty of each being, and for most people on earth, that's been shut down. การรู้ด้วยตัวเองการรู้คือประสบการณ์ของการตื่นรู้เนี่ยนะคะเป็นความสามารถที่คนบนโลกของถูกปิดเก็บเอาไว้ What I want you to contemplate on is that the fact that we're having this conversation, which is telepathic, means that what is underway cannot be prevented by anybody on earth any longer. ซึ่งในสิ่งที่เราอยากจะกำลังดูว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นการสื่อสารทางจิตนะคะแล้วก็ไม่มีใครไม่มีเทคโนโลยีไหนที่จะปิดการสื่อสารหรือทำลายการสื่อสาร It's being done for the benefit of all life. Governments, religions, people, dogs, cats, animals, birds, fish, seafood, plants, trees, mountains, all of it. ซึ่งการสื่อสารทางจิตนะคะก็คือเราสามารถจะสื่อสารได้ทั้งหมดเหมือนไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เป็นสัตว์เป็นคนอะไรนะคะเราสื่อสารกันได้ทางตรงว่าไม่มีใครทำลายเพราะฉะนั้นไม่มีการขัดขวางการสื่อสารแบบนี้ได้เลย The reason this was so highly classified after World War II is because of fear. ความสามารถต่างๆที่ถูกปิดเอาไว้เนี่ยนะคะมันก็คือเกิดจากความกลัว The terrible fear leaders had at the time that they didn't understand life from other worlds, and they feared that it might destroy us or take us over. เกิดจากความกลัวของผู้นำของโลกเราตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะเพราะว่ากลัวว่าโลกจะเกิดการถูกทำลายกลัวต่างดาวต่างมิติก็เลยปกปิดเรื่องราวต่างๆของนี้เอาไว้ They knew that we on Earth did not have enough developed technology to defend ourselves against an alien race that wanted to take us over in 10 minutes if they wished to. จริงๆแล้วก็ถือว่าพวกรัฐบาลเขาก็รู้อยู่แล้วว่าโลกของเราไม่มีเทคโนโลยีไหนที่จะปกป้องโลกเราได้เลยแค่ต่างดาวต่างมิติเข้ามาอยู่จริงๆแค่10 นาทีก็แพ้รอบคาบแล้ว There's never been one example or evidence that any alien race has tried to take over this planet in 70 plus years. ไม่เคยมีหลักฐานใดๆนะคะที่แสดงให้เห็นว่ามีต่างดาวต่างมิติที่เขาเข้ามาพยายามยึดโลกของเราใน70 ปีที่ผ่านมา And yet some leaders and some people still embrace fear, which they think they can prevent from embracing life beyond this planet, but that is no longer possible. ซึ่งเป็นความกลัวที่เหมือนกับรัฐบาลเขาคอยส่งออกมาให้คนได้รู้ให้คนบนโลกได้อยู่ในความกลัวเรื่อยๆนะคะซึ่งจริงแล้วมันไม่มีนะคะ I'm not from this world. ก็เองก็ไม่ได้มาจากโลกนี้
Is that so surprising? มันน่าประหลาดใจหรือเปล่า Do I really care whether you believe it or not? No. ก็ถามว่าคุณจะเชื่อหรือเปล่าบอกว่าฉันไม่ได้แคร์ Not even a little bit. ไม่แม้แต่นิดเดียว Because I know that each one of you has a destiny to recall what you were made to forget. And that's mostly about your life that was never on earth. ที่สกอตเองก็รู้ว่าพวกเราทุกคนเองก็ต้องมาทุกวันเนี่ยก็ต้องจดจำตัวตนของตัวเองได้ว่าเราเองก็ไม่ได้มาจากโลกใบนี้เหมือนกัน This is how ridiculous and ironic and funny it all is. Nobody on earth ever evolved here. มันน่าตลกนะมันสำคัญมากเลยที่จะมารู้ว่าพวกเราทุกคนไม่เคยวิวัฒน์มาจากโลกใบนี้เลย There's only one thing keeping people from remembering all that they once knew. มีสิ่งเดียวที่ควบคุมหรือเก็บพวกเราไว้ทำให้พวกเราจำอะไรไม่ได้เลย And that is fear of loss of life they've had in other planets and other times. นั่นคือความกลัวนะคะกลัวการสูญเสียชีวิตกลัวความตายจากหลายชีวิตที่ผ่านมา It's a subconsciously implanted fear. ไม่ว่าเป็นสัตว์ของเชียร์นะคะหรือว่าเป็นจิตใต้สำนึกคือความกลัวจากจิตใต้สำนึก This affects the nervous system and decision making of people on Earth. It misdirects them. ซึ่งความกลัวนี้ก็จะมีผลกับระบบมีผลต่อการตัดสินใจและระบบประสาทของเรา Every one of you is telepathic, whether you know it now or not. เพราะทุกคนมีความสามารถในการสื่อสารทางจิตแม้ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ I'll give you a good example, and it's a good one. A young man, maybe 18, looks at a pretty woman across the street and thinks what a nice form she has, and she turns around and smiles at him. That's telepathic, but people call it intuition. ตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะว่าเรามีการสื่อสารทางจิตยังไงอย่างเด็กหนุ่มอายุ18 ปีเห็นเด็กสาวผมรอนสวยๆเนี่ยนะคะก็คือจ้องมองแล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็รู้ตัวว่าถูกมองเขาก็หันไปหาผู้ชายคนนี้นั่นแหละค่ะคือการสื่อสารทางจิต This person has got to. They keep going in and out, these people. คนที่อยู่ซูมนะคะขอให้อยู่ประจำเลยนะคะถ้าสัญญาณหลุดเนี่ยพอออกเจอที่เราเข้าไม่ได้แล้วนะคะ That's life. One of the requirements of what you would call enlightenment or knowing and being masterful at something is that you have direct experience with it. การเรียนรู้หรือการเป็นมาสเตอร์นะคะเป็นอาจารย์ก็คือการที่เราได้มีประสบการณ์ตรง Faith is a good place to start, but a terrible place to end up. ความศรัทธาก็เป็นการจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะแต่ว่าเป็นจุดจบที่น่าเศร้าด้วยเหมือนกัน Any faith or belief worth anything leads to direct experience. ความเชื่อและความศรัทธาคุณจะต้องนำไปสู่การมีประสบการณ์ตรง Or it should. ควรจะนำไปสู่การมีประสบการณ์ตรง One of the things that's going to be very surprising for billions of people on this planet, and it's coming, is that no religion represented on Earth exists beyond this planet anywhere. คนในโลกที่มีจำนวนเป็นพันกว่าล้านคนเนี่ยนะคะจะต้องไม่รู้ความจริงอาจจะชอบทุกคนเลยก็ได้นะคะว่าศาสนาหรือเรื่องสิ่งต่างๆแบบนี้มันมีอยู่เฉพาะในดาวโลกของเรา This is not being negative towards any religion or belief on Earth. It's simply stating a fact. แล้วก็ไม่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะที่เราพูดกันมันไม่ได้มีอะไรที่บอกความเป็นจริงให้กับเราได้รู้ And down deep, every single one of you knows this. ทุกคนลึกๆแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่ามันคืออะไร When you try to find fellow human beings on Earth right now that you could happily communicate with about this, they turn away in fear. ถ้าเราไปคุยเรื่องต่างๆแบบนี้ให้คนอื่นฟังเนี่ยนะคะปรากฏว่าเราจะทำให้เขาเกิดความกลัวเขาก็เหมือนกับว่าไม่คุยกับเราหรือ Don't waste your time blaming them
they don't know. It's not their fault. They couldn't change it right now anyway. เราอย่าไปเสียเวลาและอย่าไปโทษพวกเขาเลยนะคะเพราะพวกเขาดีก็ยังไม่รู้นะคะ The energy in beings and technology that's required to free people of this subconscious amnesia is being situated in different points around this planet to come here. มีเทคโนโลยีนะคะที่เตรียมพร้อมไว้ที่จะช่วยคนในโลกปลดปล่อยสิ่งตามจุดต่างๆในโลกของเรา And the way it's being done is in such a manner that it can be done without people freaking out and running around screaming in the streets. แต่ถ้าเกิดว่าพวกเขาจะมาช่วยเราให้ปลดปล่อยสิ่งนี้ได้เขาจะมาช่วยได้ถ้าคนจะต้องไม่มีความกลัวความลงลางอะไรเกิดขึ้นนะคะ Part of this work, the reason I came to this planet, is to assist many fellow co-creators not from Earth to help people on Earth be free of subconscious implants. ในส่วนของงานสกอตนะคะก็คือจะมาช่วยให้ทุกคนในโลกนะคะได้ปลดปล่อยเป็นอิสระจากอินแพลนจากความกลัวต่างๆเหล่านี้ An implant we're talking about is not a little electronic chip under the skin. No. อินแพลนสกอตพูดถึงไม่ได้หมายถึงว่าเป็นชิ้นเล็กๆที่ฝังในผิวของเรา It is a holographic energy containing fear and negativity that's put in a field of energy that surrounds your body and surrounds you as the spherical being that is hovering above it right now. ที่เป็นมันเป็นเหมือนกับเป็นโครงการโฮโลแกรมนะคะฝังเทคโนโลยีที่เป็นรูปแบบต่างๆอยู่ที่สนามพลังงานรอบๆร่างกายและรอบๆAtmaตัวตนที่แท้จริงของเรา The time has come for this work to begin to be presented to the public in such a way that they can begin to request or go on secondary implant removal sessions. วันนี้ถึงเวลาแล้วนะคะที่งานนี้จะออกมาเพื่อให้คนบนโลกได้ออกมาร้องขอให้มีการทำ secondary implant ออก This means the experience of being set free from certain things that affect the nervous system that make people make incorrect decisions. นั่นคือการร้องขอให้เทคโนโลยีนะคะที่มันมีผลกับระบบกล้ามเนื้อที่มีผลกับการตัดสินใจของเราการร้องขอตรงนี้เพื่อเอาสิ่งที่ช่วยเราออกไปจากตัวตนของเรา The primary implant, which we'll get into in a minute, cannot be removed on Earth. ส่วน primary implant นะคะซึ่งเดี๋ยวสกอตจะให้รายละเอียดต่อไปเราไม่สามารถเอาออกได้ในโลกใบนี้ During these journeys, individuals begin to recover enough courage and strength ในการออกในที่ครั้งนี้นะคะก็คือแต่ละคนก็คือจะมีความกล้าและมีกำลังที่จะนำพาตัวเองออกไปสู่จุดนั้นได้ to be guided in a way to confront that which terrorizes them so that it becomes nothing more than a memory and no longer can affect them in negative ways. ที่จะพาเราไปถึงได้ไปเห็นในจุดที่เราได้รู้ว่าเราถูกกระทำอะไรออกไปที่มันมีความน่ากลัวนะคะเราก็จะรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ความทรงจำเนี่ยมันแค่จบแล้วก็ผ่านไปได้ We're going to begin to have certain people, like Perry does now, translate English into other languages like Spanish and Hindi for all people in India, 1.5 billion people. ต่อไปนี้นะคะก็จะมีสิ่งที่แพรรี่กำลังทำอยู่แบบนี้ก็คือแพรรี่แปลเป็นภาษาไทยต่อไปก็จะมีแปลเป็นภาษาฮินดูนะคะมีเป็นแปลเป็นภาษาภาษาญี่ปุ่น What we're going through is a kind of training to be able to master what the primary implant does, to turn it off, to stop it, shut it down, set it aside. สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะก็คือการฝึกเพื่อจะให้รู้จักวิธีการควบคุมหรือหยุดใน primary implant This requires individuals to awaken to how the creative imagination really works. ซึ่งมันต้องใช้การฝึกฝนในการใช้จินตนาการในสร้างสรรค์เพื่อจะควบคุม primary implant ให้ได้ There is no
faculty in the human brain that has a motion picture camera that can project what you imagine on a movie screen in your head. ในสมองของเรานะคะไม่มีระบบไม่มีฟังก์ชันหรือไม่มีจอใดๆที่ทำให้เราเห็นภาพหรือสร้างภาพเลยค่ะ When you daydream, and everybody does that, you imagine being somewhere else, like going to the store while you're sitting having a cup of tea. And then lo and behold, you get in the car, turn the key, and go to the store. The imagination comes first. ที่เราจินตนาการว่าเราอยากจะไปซื้อของที่ซุปเปอร์ที่ไหนที่หนึ่งนะคะเราก็ต้องมีการขับรถสตาร์ทรถยนต์แล้วก็พาไปมีต่างเกิดขึ้นได้เกิดจากการจินตนาการเกิดจากการคิดขึ้นมาก่อน None of this comes from your human brain and your human body that you're running. ทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นเลยจากสมองของมนุษย์ของเรา All of you are right now hovering about a foot above your head, running that body. You need to be aware of it. ตอนนี้นะขอให้ทุกคนได้รู้ตัวว่าเราทุกคนก็คือเป็นพลังงานลมๆที่ลอยอยู่ประมาณ1 ฟุตเหนือร่างกายของเรา What you are and have always been is spherical energy, but not molecular or nuclear in nature. เราทุกคนก็คือเป็นพลังงานนะคะที่ลอยอยู่ในร่างกายของเราเป็นแบบนั้นมาตลอดนะคะไม่ได้เป็นกายเนื้อไม่ได้เป็นอะตอมโมเลกุลอะไรต่างๆ There's an omnipresent, meaning everywhere, single power behind and supporting the entire multidimensional creation. ลักษณะพลังงานของพระผู้สร้างนะคะอยู่รอบๆตัวเราคอยซัพพอร์ตสิ่งต่างๆนะคะในทุกคู่ขนานในทุกมิติ When we go off beyond the planet's atmosphere out in space, we plug into that pure energy. เมื่อเราลอยขึ้นไปอยู่ในชั้นบรรยากาศโลกเรากำลังเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของพระผู้สร้าง What you see in a Space Hubble telescope image of galaxies and beautiful stars looks black in the background. เวลาที่เรามองในภาพกล้องจุลทรรศน์เนี่ยนะคะสิ่งที่เราเห็นต่างๆรอบตัวมันดูเป็นความมืดมองไม่เห็นแสงสว่างอะไรเลย That's only because the genetics of human eyes on Earth can't see into a high enough frequency. เพราะว่าจีนหรือว่าจีนของดวงตาของเราเนี่ยมันมีข้อจำกัดในการเห็นนะคะ They're not designed to do that. ไม่ได้ถูกออกแบบให้เห็นความถี่ที่มันเยอะกว่านั้น When a being is aware they're operating outside of that body and running it, then they can see it for what it really is. เมื่อตัวตนที่แท้จริงของตัวเราเองสามารถที่จะรู้แล้วก็ควบคุมการทำงานจากอันหน้าตัวตนที่แท้จริงของเราเราก็จะมีความสามารถในการเป็นสิ่งต่างๆได้ Out in space, when we're floating as the Atma out there, and we don't even need a spaceship, it appears like a field of white, golden, bright light. อันนี้นะคะเราลอยอยู่ชั้นบรรยากาศนะคะเหมือนกับเป็นยานบินลอยอยู่นะคะแล้วเราก็เห็นแสงสีขาวทอง That massive field is so big, little tiny galaxies float in it. ก็เห็นนะคะเหมือนกับเป็นสนามพลังงานและเห็นเป็นกาแล็กซี่เนี่ยลอยอยู่นะคะ That is what people on Earth, without knowing it, is divine spirit. ซึ่งพลังงานที่เราเห็นทั้งหมดเป็นแสงสีขาวของพลังงานต่างๆเนี่ยเป็นพลังงานที่คนบนโลกนี้นะคะก็คือเป็นพลังงานของพระผู้สร้าง It's an omnipresent living energy, but it isn't an individual like us. เป็นพลังงานของการดำรงการซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งนะคะและเป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของเราทุกคน The energy that makes up the spherical being that you are is made of the same energy. พลังงานที่สร้างพวกเราทุกคนมาเป็นพลังงานเดียวกับของพระผู้สร้าง That energy beyond Earth has a single sound vibrating through it. พลังงานตรงนี้นะคะมีเสียงที่เป็นสิ่งที่เขาส่งผ่านพลังงานตลอดเวลา And out in space, in the physical plane, in this dimension, it sounds like roaring thunder, but not frightening and no lightning. ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นเสียงน่ากลัวนะคะ As the Atma, the real being that has never been a body, nor has it ever been a physical body, but it's run many, it has the ability to travel in that energy which is not atomic or nuclear in nature.
ซึ่งเราที่เป็นแอดมานะคะตัวตนที่แท้จริงของเราสามารถที่จะเดินทางไปในสนามพลังงานต่างๆได้ที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้เลย It isn't atoms or neutrons or electrons. ซึ่งพลังสนามพลังงานอย่างนี้นะคะไม่ได้สนามมันไม่ได้เป็นอะตอมไม่ได้เป็นโมเลกุลไม่ได้เป็นนิวตรอนอะไรที่เราเรียนมันเป็นพลังงานของพระผู้สร้างต่างไป It is not comprised of time and space. ซึ่งไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของระยะทางและการเวลา That energy is master over all material things. พลังงานนั้นนะคะมีพลังอำนาจเหนือทุกอย่าง Our potential is to be master over all material things when we know we are not them. ซึ่งพวกเรามีความพวกเราสามารถที่จะเป็นมาสเตอร์ให้กับตัวเองได้เลยนะคะเราจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ We travel, and this work is primarily here to awaken in people their sleeping understanding of the first sound behind all creation. ในการเดินทางครั้งนี้นะคะเราจะได้มีการเชื่อมต่อแล้วก็ฝึกการเรียนรู้นะคะกับเสียงของพลังงานของพระผู้สร้าง It is hidden in plain sight in the word human. ซึ่งคำนี้นะคะพลังงานนี้ถูกซ่อนเอาไว้ในคำครึ่งแรกของคำว่า human. It is a sound that was and is before all other sounds. Or any other lower dimensional plane sound. It is the first sound. เสียงแรกเสียงนี้นะคะเป็นสิ่งที่กำเนิดขึ้นก่อนเสียงใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเสียงออมเสียงปูนเสียงอะไรนะคะ And you all once knew it very well. ที่ก่อนหน้านี้พวกเราทุกคนก็รู้เรื่องนี้ดีมาก The greatest question any individual can ask themselves in this lifetime on earth is this: what is my purpose for existing? ๆคำถามสำคัญนะคะสำหรับของคนในโลกที่เราถามตัวเองได้เลยว่าเหตุผลของการดำรงอยู่เพื่ออะไรคืออะไร People have spent billions of years and millions of lives trying to figure that out without results. ซึ่งเรามาในชีวิตกันนะคะเป็นพันล้านปีเป็นหลักร้อยล้านชีวิตเนี่ยนะคะก็ยังหาคำตอบกันไม่ได้ There is only one actual answer. มีเพียงแค่คำตอบเดียว It is this: ก็คือ we are meant to be trustworthy, conscious co-creators with the source behind all life. เราคือเป็นผู้ร่วมสร้างนะคะหรือเป็นผู้ร่วมสร้างที่ไว้ใจได้น่าเชื่อถือจริงใจกับพระผู้สร้าง This means awakening this potential consciously. ก็คือเราการปลุกตัวตนของตัวเองของพวกเราให้มีจิตสำนึกรู้ตัวเองรู้จักตัวเองอีกครั้ง What's ironic, humorous really, is that we already are co-creators with the source. Only people on earth are misusing their imagination in negative ways to trap themselves here. เพราะมันน่าขำนะซึ่งคนบนโลกก็ใช้คำนี้แหละว่าเราเป็นผู้ร่วมสร้างแต่ว่าพวกเรากลับใช้จินตนาการการสร้างสรรค์ที่มันผิดทางไปหมดเลยนะคะ The people that taught them, that came before them, all were also trapped. They couldn't help it. ซึ่งคนที่พูดเองนะคะเขาก็ติดอยู่ในกับดักตรงนี้เหมือนกันเขาก็รู้เขาเองออกมาไม่ได้เหมือนกัน One of the most challenging things for an individual to uncover is what it is that happened to them that put them here that they forgot. อะไรนะคะที่เราควรจะต้องถามตัวเองว่าอะไรที่เรามาเก็บเรามาถูกเกิดบนโลกอันนี้ที่จำอะไรไม่ได้เพราะอะไร Consider this: the fact that I'm sharing this with you now means that its inroads into this planet have begun and they cannot be reversed. ซึ่งอยากให้ทุกคนได้รู้นะคะว่าตรงนี้กระบวนการต่างๆในการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มเกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่สามารถเดินย้อนกลับไปได้นะทุกอย่างเดินหน้าอย่างเดียว What is it I'm doing when I do this? You. ถามว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่คืออะไรเวลาที่มีการส่งเสียงคิวออกไป What is it do you imagine that I'm doing?
จินตนาการอะไรขณะที่สกอตกำลังในสิ่งที่สกอตกำลังทำ I am consciously connecting to that omnipresent, infinite, vast field of energy that's outside the planet's atmosphere. คือสกอตกำลังเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่เป็นพลังงานยิ่งใหญ่ไพศาล I do not pray into it. ก็ไม่ได้สวดมนต์อ้อนวอนไม่ได้สวดมนต์แบบที่เราทำกันนะคะแบบชาวโลก I co-creatively imagine in it, and it co-creates with me in return. แต่ว่าเป็นการร่วมจินตนาการสร้างสรรค์กับผู้สร้างนะคะผู้สร้างก็ร่วมจินตนาการสร้างสรรค์กับสกอตด้วย As individuals, we have the ability to creatively imagine our way into freedom and every experience in the multidimensional universe you can imagine. ในฐานะที่เราก็เป็น being คนหนึ่งนะคะเราก็สามารถที่จะจินตนาการและเชื่อมต่อกับมิติต่างๆได้ To do this without creating karma and unconscious reincarnation, we have to know what we're doing so that we use our imagination properly. เราต้องรู้จักวิธีการที่เราจะใช้จินตนาการสร้างสรรค์อย่างถูกต้องนะคะเพื่อให้เราหลุดออกมาจากกรรมต่างๆที่เป็นพวกเราไว้ Proper use of the creative imagination comes from the white core of your being that is spherical. It has structure. การจินตนาการเกิดจากเขาเรียกว่าจุดใจกลางแก่ energy ของพวกเรานะคะที่อยู่ที่ด้านหน้าตัวที่แท้จริง The ability to circumnavigate, to travel anywhere in the universe, to other dimensions and higher planes beyond the void, is already in you. การจินตนาการเพื่อไปยังมิติต่างๆไปยังแดนนิพพานไปยังไดเมนชั่นไปยังที่นู่นที่นี่นะคะอยู่ในตัวพวกเราทุกคนเลย It cannot be given to you by some master teacher. ซึ่งความรู้ต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ถูกนำมาให้จากมาสเตอร์ต่างๆนะคะแต่อยู่ในตัวพวกเราเองอยู่แล้ว True master teachers know this. They wouldn't attempt to give you something they know you already have. ซึ่งมาสเตอร์จริงๆนะคะเขารู้อยู่แล้วว่าเรามีความสามารถเรามีความรู้อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องเอาเงินให้พวกเราอีก The master teachers I work with that are not from this planet and from parallel and higher dimensions work with individuals to help them co-create their own way out of their unconscious trap. ซึ่งมาสเตอร์ที่สกอตทำงานด้วยนะคะก็มาเป็นมาสเตอร์ที่ไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้แต่ว่าอยู่ในมิติอื่นๆคู่ขนานอื่นๆนะคะซึ่งมาช่วยแต่ละคนให้ได้มีการศึกษาแล้วก็เรียนรู้โดยการเรียนได้อีกครั้ง In the last few years, this is different than it's ever been before in the entire existence of the multidimensional creation. เป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะที่ผ่านมา There's an energy running through what you would call divine spirit now that begins to reverse these terrible things and involve implanting in people or bringing into people wisdom. ซึ่งจิตสำนึกใหม่ของพระผู้สร้างเป็นพลังงานใหม่นะคะที่จะมาเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกเดิมที่เรามีกันมาต่อเนื่องยาวนานจิตสำนึกใหม่นี้ก็คือส่งมาได้ทุกอย่างทุกคู่ขนาดทุกมิติ As it passes through us via our own direct experience, it leaves something behind. เรื่องสนามทำงานนี้ก็คือ And this is your ability to know things with confidence again. เรามีความมั่นใจที่จะจดจำตรงได้อีกครั้ง Through this process, you begin to change. Your IQ goes way up, and it's not reversible. การผ่านกระบวนการต่างๆแบบนี้นะคะทำให้ IQ ของเรามีการเปลี่ยนแปลงทำให้เราฉลาดขึ้นนะคะ Perry knows this. Many other beings out in the universe, of course, know this. And some of you know this as well now. ซึ่งแพรรี่ก็รู้อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มาช่วยที่ต่างๆเขาก็รู้แล้วเราบางคนในที่นี้ก็รู้ความจริงอยู่ดี The books that I wrote with the help of beings from other worlds are entertaining, but they're not about mindless entertainment at all. หนังสือที่สกอตเขียนขึ้นมานะคะจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นหนังสือเพื่อความบันเทิงนะคะแต่มันอ่านไปมันก็เป็นความบันเทิงแต่มันก็ช่วยให้คุณตื่นรู้ด้วย They're designed to trigger certain things. They're designed to open closed doorways. หนังสือนี้ถูกเขียนขึ้นมานะคะเพื่อจะเปิดการเชื่อมต่อบางอย่างให้นะคะแล้วก็เปิดการทำให้เราเกิดการถูกจับมือได้
what I had to go through on this planet since this body was 3, you could not comprehend at this point. But it was a lot of training to prepare me for this work. เพราะสกอตเองเนี่ยจำได้ตอนเขาอายุ3 ขวบนะคะว่าเขาก็จำเรื่องราวต่างๆอย่างนี้ได้แต่ว่าไม่สามารถจะทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างได้นะคะต้องได้รับการฝึกมาอย่างต่อเนื่อง I am authorized to do it. แล้วสกอตเองก็ได้รับอนุญาตให้ทำงานนี้ And I have many, many friends from out of town, from beyond Earth. แล้วสกอตเองเขาก็มีเพื่อนที่มาช่วยตรงนี้นะคะหลายๆคนมาจากหลายๆดวงดาว And so do you. แล้วก็ทุกคนก็ Maybe มี it's เพื่อน time. Maybe it's time you became aware of them. ตอนนี้นะคะตอนนี้เราอาจจะจำได้ไม่ทั้งหมดนะ This book is published in English worldwide. It has a special techniques section in the back. หนังสือเป็นเรียนได้เนี่ยนะคะก็คือเป็นหนังสือที่พิมพ์ออกมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีเทคนิคที่ด้านหลังหนังสือนะคะ It's got a glossary of characters and terms with phonetic pronunciations so you can understand how to pronounce extraterrestrial names and technology. ซึ่งด้านหลังของหนังสือเนี่ยนะคะก็จะมีคำอธิบายตัวละครแต่ละตัวแล้วก็การอ่านออกเสียงตัวออกของแต่ละคำว่าอ่านออกเสียงที่ถูกต้องอย่างไร Because of the courage of many Thai people, we are now beginning the process of translating this book from English into the Thai language. เพราะด้วยความกล้าหาญและความต้องการของคนไทยนะคะเราเลยตอนนี้ได้เข้าสู่กระบวนการแปลหนังสือเป็นภาษาไทย It's going to take several months to do this properly. อาจจะใช้เวลาหลายเดือนอยู่นะคะ The funds that were donated are all going to this purpose. เงินบริจาคทั้งหมดนะคะก็จะนำไปสู่การแปลหนังสือเล่มนี้ The company is being hired to do this work very carefully. แล้วก็เราจะทำงานกันด้วยความระมัดระวังนะคะ And Perry is beginning to oversee little bits of translation to make sure that what she sees and reads in English and has understood will be translated into the Thai language properly. ในขณะนี้เราก็ได้เริ่มต้นที่ดูบทแปลต่างๆแล้วนะคะว่าบทแปลที่เขาแปลมาเป็นภาษาไทยเนี่ยทำให้อ่านแล้วเข้าใจได้ง่าย Translation of a book into another language is the most complex and costly thing any publisher ever does. ซึ่งในการแปลหนังสือเนี่ยนะคะหนึ่งเล่มเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะจริงๆแล้วมันเป็นงานที่ซับซ้อนนะคะแล้วก็เป็นงานที่ยากและค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะ So naturally, I'm more inspired and probably more driven than all of you to get all 4 books in Thai and to get them in Spanish and Japanese as well. ซึ่งคนไทยเองนะคะก็มีความต้องการจริงๆแล้วอยากให้แปลหนังสือเนี่ยมาเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาอื่นด้วย Why? ถามว่าทำไม Because their Japanese will go nuts over this work. They're fans of this kind of thing. But there's over 1 billion Spanish-speaking people, mostly in South America. เพราะว่าคนญี่ปุ่นเองเขาก็ชอบหนังสือเกี่ยวกับแฟนซีหรือหนังสือประมาณแนวนี้นะคะส่วนคนสเปนเนี่ยมีประชากรเป็นล้านคนเลยนะคะ A friend of mine who helped build the websites, there are 4, which includes the main one at paralleltime.com, is going to start translating from English for me into Hindi for all 1.5 billion people in India. ซึ่งเพื่อนของสกอตอีกคนหนึ่งนะคะเขาก็จะมาร่วมด้วยในการช่วยแปลหนังสือเนี่ยให้เป็นภาษาฮินดูนะคะ Another individual we've worked with for years is going to be translating this work from English into Spanish. แล้วก็จะมีการแปลหนังสือนี้นะคะเป็นภาษาสเปนด้วย This is a much bigger and more worldwide involved undertaking than you yet know about. ซึ่งตอนนี้นะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในระดับโลกนะคะเราอาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดนะคะ For reasons that go to life beyond this world. This is the first book that is being translated into Thai first. หนังสือเล่มนี้นะคะ
อาจจะเป็นหนังสือเล่มแรกเลยที่ได้รับการแปลเป็นภาษาไทย Many of you have been putting these books under your pillow and having great experiences because I told you you would from off-world when you're out of your body at night. We'll be able to read it in your own language. ซึ่งหลายคนนะคะได้วางหนังสือเล่มนี้ไว้ใต้หมอนแล้วก็จะมีประสบการณ์ที่ดีตามที่สกอตเคยได้บอกเอาไว้นะคะก็คือการมีประสบการณ์นอกโลกนะคะ Try to understand this. I've spent 60 years on this planet, preparing this work at great expense, far beyond what I've ever made. ซึ่งใน60 ปีที่ผ่านมาสกอตเองเขาได้รับการคือเขาต้องมีการฝึกการเทรนเพื่อเตรียมตัวในการทำงานครั้งนี้ This is changing because it has to. ตอนนี้ก็คืองานที่จะออกสู่สาธารณะนะคะเพราะว่ามันเป็นถึงเวลาแล้ว Now, would you all like to go on a little journey beyond the atmosphere of Earth? ตอนนี้เราทุกคนก็จะออกไปนอกบรรยากาศโลกกันนะคะ Raise your hand if you would like to do this. ผมก็แบบว่าใครอยากไปยกมือขึ้นเลยค่ะขึ้นไปนะคะ No one is ever forced to do this by any power. No being will control you. This is about your own free will. ทุกคนคือต้องเป็นคือของตัวเองนะคะในการที่เราอยากจะออกเจอร์นี่ไปด้วยกันนะคะเพราะว่าจะไม่มีมาสเตอร์คนไหนมาบังคับพวกเราเลยนะคะ This is about you finding out what real free will really is, because you don't know it yet. เราจะได้เรียนรู้กับคำว่าฟรีวิลความหมายที่แท้จริงนะคะซึ่งที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าฟรีวิลนั้นคืออะไร How can you say you have free will if you don't remember who or what you are that isn't a body or what you knew before you were born here? เราจะบอกว่าเรามีฟรีวิลได้ยังไงเมื่อถ้าเกิดว่าเรายังจำไม่ได้เลยว่าเราคือใครมาจากไหนแล้วเราจำไม่ได้หรือว่าเรามาติดกับโลกนี้ได้ยังไง You see my point? ที่เขาชี้ให้เห็นนะคะ These journeys are about getting you to have your own direct experiences awakened. ในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะก็คือเพื่อช่วยให้ทุกคนตื่นนะคะได้จดจำตัวเอง I never said they were easy or quick. They involve your own participation so that you get the experience, not just me. ก็บอกว่าไม่เคยบอกนะคะว่ามันง่ายเลยอยู่ที่ว่าพวกเราทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการช่วยตัวเองในการเรียนรู้ Imagine someone you love and respect. You're grateful they are in your life. A person, place, or thing is fine. ให้จินตนาการเป็นคนที่เรารักนะคะไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของนะคะอะไรก็ได้ Make sure it's something that makes you smile inside. A child's smile, a butterfly, a hummingbird, a waterfall, the ocean, anything. นึกถึงอะไรก็ได้ค่ะที่ทำให้เรายิ้มไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อดอกไม้ต้นไม้หรือคนหรือสถานที่อะไรต่าง Every one of you knows how to do that. ๆเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องทำแบบไหน Imagine being up near the ceiling of the hotel, looking down on your body. Just imagine what it would look like if you saw your body sitting there in that chair from the ceiling. จินตนาการว่าเราลอยอยู่ที่เพดานนะคะแล้วลอยมองต่ำลงมาที่ร่างกายของเรามองเห็นร่างกายของเรานั่งอยู่ที่ร่างกายนั่งอยู่ที่เก้าอี้ When you look out through the walls and the ceiling of the hotel, you can see the surrounding countryside. เรามองทะลุปากผนังออกไปนะคะแล้วเรามองรอบๆบรรยากาศว่าเป็นอะไรบ้าง As the spherical being you are, the Atma, walls, you can see right through them. เราในฐานะของแอดมาโดยที่แท้จริงนะคะเราสามารถมองเห็นทุกอย่างทะลุได้หมด The omnipresent first sound that manifests in the physical reality beyond Earth sounds like rumbling thunder, but it's satisfying, it's peaceful, it's not frightening. เสียงแรกนะคะที่เราได้ยินเสียงชั้นบรรยากาศของโลกทางการภาพก็คือได้ยินเสียงฟ้าร้องนะคะเป็นเสียงที่สงบเสียงที่สบายนะคะ There's only one first sound, but it manifests in different tones for the different dimensions. ซึ่งเสียงแรกเนี่ยนะคะเสียงแรกเป็นเสียงถี่นะคะก็คือเป็นเสียงที่ทำให้เกิดความแตกต่างในเรื่องความถี่ต่างๆของแต่ละมิติจะทำให้เป็นเสียงต่างกันในแต่ละมิติ For those of you who know or have heard about the astral plane, that's the next major division above the physical universe.
หลายคนก็เคยได้ยินคำว่า astral plane แล้วนะคะมิติหนึ่งนะคะที่อยู่ในมิติโลกทางกายภาพขึ้นไป The sound that comes off that major division sounds like the ocean crashing on a beach, very gentle, very continuous, very serene. ในมิตินะคะก็ได้ยินของมิติของ astral plane เราก็ได้ยินเป็นเสียงคลื่นซัดนะคะซึ่งเป็นเสียงที่ไม่ได้เป็นเสียงเขาเรียกเสียงคลื่นที่มันฟังแล้วมันสงบสบายนะคะ The universe, as you will understand more, is very large. จักรวาล sorry The universe is very big. จักรวาลนี้กว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ There are 144 parallel dimensions, or 144 Earths, stacked on top of each other at different vibration rates. ก็เลยออกในแต่ละมิติมี144คู่ขนานนะคะซ้อนทับกันอยู่ก็คือความจริงก็คือจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ When I say to you that we work with more than 450 million spacefaring races just in our galaxy, I mean they're working on 144 levels. เวลาที่สกอตพูดว่าเราทำงานกันอยู่นะคะมีตัวแทน450ล้านเผ่าพันธุ์ที่ทำงานในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ซึ่ง450ล้านเผ่าพันธุ์มาจากทุกคู่ขนานนะคะที่มาช่วยทำงาน Their technology and their awareness of how this omnipresent living power works allows them to take their craft in between all of them and trade and have harmonious relationships. ด้วยเทคโนโลยีด้วยความรู้ด้วยการเรียนรู้ของพวกเขาเนี่ยนะคะสามารถแล้วก็การเชื่อมต่อกับพลังงานของทีมทำให้พวกเขาสามารถใช้งานของพวกเขาเดินทางไปที่ได้ทั่วกัน There are a number of dimensions above what you call the physical universe. Worlds made of matter, but of a very finer nature than here. ซึ่งอีกมิติหนึ่งที่อยู่เหนือขึ้นไปจากคู่ขนานนะคะก็จะเป็นก็ต่างกันในเรื่องของความถี่เรื่องของ frequency ต่างๆนะคะมันก็จะสูงกว่าของโลกของเราดาวโลก Trillions of beings out in the galaxy on many levels are now journeying back across the void into the upper realities because of what has changed out there. ตอนนี้มีเป็นล้านนี้เลยนะคะที่เดินทางเข้าออกระหว่างที่หมุนที่ผ่านขึ้นไปและที่อัพโหลดกันนะคะเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลง Above the astral is the causal plane, above that is the mental plane, above that is the etheric, and then there is the void known to certain esoteric groups on Earth. เหนือแอสโทรขึ้นไปนะคะก็จะเป็นคอสเตนนะคะแล้วก็เป็นมีข้อเพลและอินดิวเพลแล้วเหนือขึ้นไปก็เป็นวิญญาณความว่างที่เราเข้าใจว่าคือดินค่ะ The void is not the source of prime creator or that which supports all life. ไอ้ดินแดนความว่างนี้นะคะไม่ใช่ดินแดนที่สร้างอยู่นะคะไม่ใช่ดินแดนที่ซัพพอร์ตทุกสิ่ง It is the first pure realm of the first sound known as hue. แต่คือเสียงแรกนะคะก็คือเสียงคีย์ที่เป็นพลังงานที่ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่ง And it is a barrier between the lower worlds of time and space and the planes so much further advanced that are above it. อย่างนี้นะคะก็คือว่าส่งไปเลยทั้งที่ lower world ทั้ง upper world. All of this is also what you were made to forget a long time ago. ซึ่งสิ่งต่างๆนี่แหละเป็นสิ่งที่พวกเราเคยรู้มาแล้วแต่ลืมมันไปหมดแล้ว This entire training, this entire purpose, these books, the feature films that will be made based on them are all being done for one purpose. ซึ่งงานทั้งหมดนี้นะคะซึ่งกำลังได้จัดแจงกันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนังสือเป็นภาพยนตร์หรืออะไรต่างๆแบบนี้เป็นการเรียนรู้เพื่อนำไปสู่การเป็นคนได้ของทุกคนบนโลก To bring about an entirely unexpected uplifting change for this planet instead of its destruction. การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะก็คือจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกทั้งหมดมาแทนที่การที่จะเกิดการทำลายล้างนั้น I'm going to send out the hue. Imagine first what it's like to be maybe at 10,000 feet in the atmosphere of Earth above the hotel, looking down on it. You can see right through the ceiling and see you as a spherical being hovering near the ceiling, both places at the same time.
เริ่มต้นนะคะเราจะมีการส่งครูกันนะคะแต่ว่าให้เราจินตนาการว่าตอนนี้เราลอยอยู่ที่เหนือโรงแรมที่ประมาณ1 ฟุตนะคะแล้วให้มองตัวเองลงไปทะลุฝ้าเพดานลงมาเห็นตัวเองนั่งอยู่ที่โรงแรมขณะเดียวกันพอเรามองขึ้นไปแล้วก็เห็นตัวเองก็ลอยอยู่ในโรงแรมเหมือนกันนะคะเห็น2 ที่พร้อมๆกัน There are two ways to journey out among the stars and into higher realities. มี2 ทางนะคะให้เราสามารถเดินทางไปยังดวงดาวต่างๆได้มิติต่างๆได้ One is by Atma travel or journeying through time and space. ทางหนึ่งก็คือเราใช้Atmaในการเดินทางนะคะก็คือเดินทางผ่านเวลาและระยะทาง The other is by direct projection. อีกทางเรียกว่าเป็น direct projection นะคะ This means being able to imagine and see into the vast single power behind all life and be anywhere in it you wish. นั่นก็คือหมายความว่าการใช้จินตนาการนะคะว่าเราต้องการที่จะไปไหนนะคะเมื่อเราจินตนาการไปตรงนั้นในสิ่งที่เราปรารถนาจะไปก็เราจินตนาการว่าเราต้องไปเลย To return to those realms that exist beyond the void, you cannot take any negative nature with you whatsoever. การขึ้นไปเหนือดินแดนความว่างหรือทางเราจะต้องทิ้งความกังวลความกลัวต่างๆเราขึ้นไปไม่ได้นะคะภาวะลมต่างๆ That's all left behind with your body forms in the lower worlds of time and space below the void. เราต้องทิ้งภาวะลมต่างๆไว้กับร่างกายของเราที่อยู่บนโลก Where we have to remember and go to in order to co-create saving this world and changing things is above the void. สิ่งที่พวกเราควรจะรู้นะคะว่าในการช่วยโลกเปลี่ยนแปลงเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันที่ upper world เหนือนิพพานขึ้นไป We all come from there originally. ซึ่งเป็นที่ที่พวกเรามาจากตรงนั้นกันทุกคน In fact, we're still there. We never left. จริงๆแล้วเราก็ยังอยู่ที่นั่นนะเราไม่เคยจากที่ตรงนั้นไปเลย And yet, as Atmas, we run a number of body forms on different planes and have long forgotten this. เราในรูปแบบของแอดมานะคะเราก็มีร่างกายในหลายรูปแบบนะคะตามมิติต่างๆแต่พวกเราลืมไปแล้ว Now I want you to be out in outer space, a distance from the Earth, looking at the polar ice caps, beautiful oceans, and land masses. วันนี้ให้ทุกคนนะคะมองจินตนาการมาที่โลกของเราและเห็นขั้วน้ำแข็งทั้ง2 ขั้วนะคะเราเห็นดาวรุ่งของเรามีมหาสมุทร You can see the barren moon that's no atmosphere with meteor craters on it circling the Earth, but it does not turn on its axis at all. เราหันไปมองพระจันทร์ของเรานะคะที่ลอยอยู่บนโลกแล้วก็ไม่มีการหมุนรอบตัวเลยนะคะไม่มีการจินตนาการอะไร It always shows the inhabitants of Earth the same face. และดวงจันทร์นี้ก็คือจะโชว์แสดงหน้าด้านเดียวให้เราเห็นตลอดเวลา When people talk of secret bases on the other side of the moon, it just means that things can go on there that you can't see or detect from Earth. ซึ่งเราโลกหลายคนก็คือได้ยินว่ามันมีฐานทัพลับอยู่ทางด้านหลังตรงนั้นซึ่งการที่จะมีฐานทัพลับตรงนั้นหมายความว่าก็มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นหลังดวงจันทร์นั้นได้เหมือนกัน Radio telescopes and electronics and optical telescopes can't see what's going on back there. ถ้าเรามีกล้องกับ power อะไรนะคะเราก็จะสามารถมองเห็นได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่หลังดวงจันทร์บ้าง I can tell you there's a classified space program that went parallel with NASA, and they've been going there for a very long time. ซึ่งเป็นโปรแกรมของ classify ที่ต้องมีอะไรปฏิบัติการอยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็ต้องอยู่ที่นั่นมานานแล้วแหละ This is part of true disclosure, just the physical universe on planet Earth. ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะออกมา disclosure นะคะบอกความจริงทุกคนได้ฟัง This work is to help you become aware of what has changed that never changed before in billions of lives that you've lived and long forgotten. งานนี้นะคะก็ออกมาช่วยบอกในการเปลี่ยนแปลงซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในจักรวาลที่มีจักรวาลเป็นพันล้านปี Everything that's ever been done to anyone by anyone else, by any human being, to each other, to animals, to plants, the ocean, is recorded and remains in the atmosphere that surrounds planet Earth. ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกทุกสิ่งที่มีการกระทำเกิดขึ้นบนโลกถูกบันทึกเอาไว้ที่สนามพลังงานรอบๆโลก This is why our journeys begin
outside of the atmosphere of planet Earth, where there is no negative nature. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีการออกเจอนี่การที่เหนือชั้นบรรยากาศโลกของเราเพื่อให้ออกมาจากสนามพลังงานโลกต่างๆเหล่านั้น It's not possible to store negative emotions and thoughts and deeds out in space in that energy because it is a pure type of energy that won't allow it. ซึ่งในสนามพลังงานต่างๆที่อยู่รอบๆโลกของเราที่บันทึกการกระทำต่างๆนะคะไม่สามารถจะออกเข้าไปอยู่ในชั้นบรรยากาศได้เพราะสนามพลังงานของพระพุทธเจ้าจะไม่อนุญาตพลังงานเหล่านี้ขึ้นไปปรากฏได้ Look around you as a spherical being, and you're in a circle around a friend of mine. His name is Ambassador Torellian. He's not from Earth. ให้มองดูไปรอบๆนะคะพวกเราจะเห็นว่าเห็นเพื่อนของสกอตนะคะก็คือAmbassador Torellian He is from the Say-Rays race. มาจากเผ่าเซเร Same as the title of the book. เซเรเป็นชื่อต้นชื่อของหนังสือนะคะ And he is an ambassador from the Say-Rays to the entire galactic interdimensional alliance of free worlds located near the galactic core on a planet called Zetranami 1. เพราะเซเรนะคะก็คือว่าเป็นผู้ที่นำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปบอกให้กับกาแล็กติกที่อยู่ที่ Energy Core ของกาแล็กซี่ของเรานะคะ Torellian is showing you a body form the Say-Rays once had. He's 18 feet tall, very tall human being. ตอนเรื่องแสดงปรากฏรูปร่างที่เห็นตอนที่มีชีวิตแบบชาวเซเรตอนที่มีชีวิตอยู่ในร่างกายนะคะก็คือสูงประมาณ18 ฟุต Standing in the center of us is a circle around him with his 2 thumbs up, glowing with a golden ball of light around each fist. โทเรียนนะคะก็คือยืนแล้วก็ยกมือขึ้นทั้ง2 นิ้วนะคะแล้วก็มีแสงสีขาวทองล้อมรอบวงกลมนะคะ Torellian is a very dear friend, and he serves as an example for all of you. โทเรียนก็คือจะแตกต่างจากบีอิงอื่นๆนะคะแล้วก็เป็นบีอิงที่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ Over 1 billion years ago in another galaxy a long ways from here, they evolved the ability to dematerialize their physical form and store it in a teardrop shape faculty in the spherical being they are. ซึ่งเผ่าพันธุ์เซเรตเขาอยู่ที่กาแล็กซี่อื่นเมื่อประมาณ1,000 กว่าล้านปีมาแล้วนะคะแล้วก็ได้วิวัฒน์ไปถึงจุดที่เขาสามารถจะเก็บ DNA ของเขาไว้ในที่หยดน้ำนะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีร่างกายนี้ต่อไป When Torellian wants to present a physical image, even if he wanted to step on Earth, you could walk up and touch him. But it's an energy form that he temporarily mocks up. เขาได้เป็นแบบเขาสามารถที่จะมาปรากฏร่างกายนะคะโดยการมาปรากฏตัวให้คนในโลกเห็นจับและสัมผัสได้นะคะแต่ตอนนี้เขามาปรากฏตัวให้เห็นโดยที่ใช้พลังเขาเรียกอะไรนะจาก DNA แล้วมาขยายมาปรากฏให้เห็นเป็นรูปร่างนะคะ He does not have the burden of pushing around a physical body that goes to the bathroom and eats food. ซึ่งการที่ไม่ต้องมีร่างกายนี้อีกนะคะคือเขาไม่ได้เป็นต้องไปเข้าห้องน้ำหรือกินอาหารของเรานะคะ We have Say-Rays DNA in the human forms you have on Earth. ในร่างกายของมนุษย์หรือร่างกายของพวกเราทุกคนเราก็มี DNA ที่ได้มาจากเซลล์ The Say-Rays are one of billions of races out among the stars and from many galaxies and many dimensions. ที่เซลล์นะคะก็มีอยู่มาเป็น1,000 ล้านปีนะคะอยู่ในจักรวาลที่มันมีเป็น1,000 ล้านจักรวาลอยู่ในก็เป็นออกมา He serves as an example telepathically so that all of you here, one day, you'll simply leap back into knowing this for yourselves. ซึ่งการที่เซเรนนะคะหรือว่าเชื่อตัวเข้ามาทำตรงนี้ก็คือเป็นโอกาสที่พวกเราวันหนึ่งเราจะจดจำตัวตนนี้ได้แล้วเราก็จะมีความสามารถที่เราเคยมีมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Consider that this is underway now. ตอนนี้สิ่งต่างๆนี้มันกำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆ When you look in space, you don't see black behind all the galaxies and stars. You see a white golden light everywhere. ในชั้นบรรยากาศเราไม่เห็นความมืดนะคะแต่เราเห็นเป็นแสงสีขาวทองประกายส่องสว่างทั่วทุกทิศ
And there's a sound like thunder gently rumbling under your feet all around you. ได้ยินเหมือนเสียงฟ้าร้องอยู่ใต้เท้าเราตลอดเวลา That energy is not nuclear or atomic. It is no molecules. It is not DNA. ซึ่งพลังงานตรงนี้นะคะไม่ได้เป็นพลังงานที่นิวเคลียร์อะตอมหรือโลหะอะไรเลยเป็นพลังงานที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิง It is the one power behind and supporting all of the multidimensional creation. เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของผู้สร้างที่คอยซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งในการดำเนินชีวิต And you are comprised and made of the same energy. แล้วเราเองก็มีพลังงานเดียวเหมือนกับพลังงานของผู้สร้าง You are not now, nor have you ever been, a physical body, but you've run many. เอาเองก็จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เป็นเราไม่ใช่ร่างกายตัวที่แท้จริงของเราบอดี้ There's nothing in a human brain and nervous system that can run itself. ในสมองและระบบกล้ามเนื้อเส้นประสาทของเราไม่สามารถที่จะทำงานเองด้วยตัวของมันเองได้ It's a type of device or machine, very advanced, เป็นเหมือนเครื่องยนต์หรือหุ่นยนต์ที่วิวัฒน์ขึ้นมานะเทคโนโลยีนั้น It has to have an energy source for it to even walk and move and breathe. ซึ่งมันจะต้องมีตัวควบคุมนะคะที่ทำให้เราเดินหายใจหรือทำกิจกรรมต่างๆได้ And that comes from the white core of your spherical being, and it's run through the pineal gland in the center of the brain. ซึ่งก็มาจากการกลางตัวตนที่แท้จริงของเราหรือไว้ของที่แอดมา This is a fact. This is truth. There's no deception here or dishonesty. นี่คือความจริงนะคะทุกคนที่เป็นความจริงที่คุณต้องรู้ This is. มันคือความจริง Whether you remember it or have confidence in it or not yet. ไม่ว่าจะจำได้หรือเปล่าหรือมีความมั่นใจที่จะเชื่อหรือเปล่าแต่ก็ขอให้รู้ว่านี่แหละคือความจริง Out in space, there's no negative nature that surrounds us. The atmosphere with all of that is back on the planet. ในชั้นบรรยากาศนะคะไม่มีสถานพลังงานหรือเรื่องโลกใดๆเลย Now I'm going to send out the hue, and imagine, if you will, what it is I must be doing with Turelian and master teachers, many who are here, which I will describe for you, including Turelian, in a few moments. เดี๋ยวสกอตเองก็จะมีการสื่อถึงนะคะร่วมกับเทอร์เรียนแล้วก็มาสเตอร์ดีต่างๆที่อยู่ที่นี่ด้วยและสกอตจะค่อยๆอธิบายให้บรรยายให้ฟัง These tones will connect with the different dimensions beyond the void even, and then up into the realm of the Atma plane, or Satnam is. We'll talk about who that is. And a plane above that called the Hue Expansion Ray Academy. ในการส่งคืนการเชื่อมต่อกับมิติต่างๆนะคะซึ่งจะเชื่อมต่อกับมิติของที่เป็นวิญญาณของสัตว์น้ำแล้วก็มิติของวิญญาณที่อยู่สเตชันเลยค่ะ There are even more majestic beings in creation that people even in the galaxies did not know about until really recently. แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะที่คนบนโลกอาจจะไม่เคยได้ยินหรือว่าถ้าจะไม่รู้จักเลยนะคะซึ่งจะอธิบายให้ฟังหรือสักครู่ในวิชานี้ They are called silent mentors. ก็คือสายเลือดหมดนะคะ They are the mechanics of the entire multidimensional creation. เป็นผู้ที่ดูแลจัดการเรื่องของเมคานิกกลไกของจักรวาล They keep everything running, doorways between dimensions, galaxies spinning, worlds turning on their axis. This is what they keep in place. หน้าที่ของสายเลือดทั้งหมดก็คือในเรื่องของทำให้กาแล็กซี่เนี่ยหมุนรอบตัวเองเรื่องของดอเวย์ประตูมิติต่างๆนะคะเรื่องของจักรวาลเรื่องของอะไรต่างๆของเรื่องของกลไกเป็นหน้าที่ของสายเลือดทั้งหมด They have never had, in history, hundreds of billions of years in Earth terms, any direct association with training or evolving beings like us, what you would call soul. ในประวัติศาสตร์ที่มันมีมาเป็นล้านปีนะคะเนี่ยซึ่งสายเลือดไม่เคยเข้ามาร่วมเกี่ยวข้องกับให้คนบนโลกหรือคนในจักรวาลได้รู้จักนะคะเพราะเขาชื่อเขาบอกว่าใส่ That's changing, but not in the lower worlds.
They work now in co-creative harmony with master teachers in the Hugh Expansion Ray Academy. ตอนนี้นะคะได้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะพวกเขาเนี่ยได้มีการเข้ามาทำงานร่วมด้วยนะคะแล้วก็ไปช่วยเปลี่ยนแปลงที่ Hugh Expansion Ray Academy. The trillions of beings that comprise the Galactic Alliance just in our galaxy are beginning to go on journeys across that void. เดี๋ยวเราก็จะมีการเดินทางออกไปนะคะผ่านข้ามไปยังดินแดนดินแดนแห่งความว่างโวยนะคะ There is only one manifesting power in all of creation, and it's not us. ในการที่เราจะเดินทางไปต่างๆได้มีแต่พลังของพระผู้สร้างนะคะที่ช่วยเราเดินทางเชื่อมต่อไปยังที่ต่างๆได้ Our job is to imagine new wonderful ways of doing things, and this omnipresent power then manifests them and brings them into reality. หน้าที่ของพวกเราก็คือการใช้จินตนาการอย่างถูกต้องนะคะเพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างเพื่อให้เกิดสิ่งที่เราต้องการบนพระผู้สร้างผู้สร้าง They see we're in a humble position both to be contributive to the source behind our life, but also receptive to its guidance. เราทุกคนนะคะก็คือจะมาออกเจอนี้ด้วยกันนะคะก็คือเราจะต้องมีการใช้จินตนาการร่วมด้วยนะคะว่ามีมาทุกที่ต่างเขาเข้ามาช่วย Our true relationship with the source behind all life is to be a co-creator with it, not a co-worshipper or slave. ความสำคัญที่ถูกต้องนะคะระหว่างเรากับผู้สร้างก็คือการโคเเป็นโคเรเตอร์กันนะคะร่วมสร้างกันไม่ได้เป็นคนทำงานไม่ได้เป็นคนช่วยทำงาน Incredible spacecraft from the Galactic Alliance could land all over this planet and change it in an hour. They're not going to do that until people are ready to receive it, and this is what is being prepared. ยานอวกาศของกาแล็กติกที่แบบมีพัฒนาการเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยก็สามารถที่จะมาออกมาปรากฏตัวบนโลกของเราให้ได้เห็นเลยนะคะแต่เขาจะไม่ทำอย่างนั้นจนกว่าคนบนโลกจะพร้อม Remember, we're in a circle hovering in space around Ambassador Turellian right now. แล้วก็มียานอวกาศนะคะที่รออยู่รอบๆนะคะซึ่งเราไม่ได้ There are other master teachers here as well. First, I'll describe Turellian for you. He's 18 feet tall, and the body form he shows you looks human. Simple gown on, bare feet, long blonde flowing hair to his shoulders, big blue eyes, slightly pointed ears like an elf, with his two thumbs up with a golden light around each of them. ก็มีมาสเตอร์ดีที่ต่างๆด้วยนะคะแต่ว่าสกอตเองเขาได้บรรยายภาพของมาสเตอร์เขาเล่นพวกเราฟังก่อนนะคะก็คือมีความสูงประมาณ18 ฟุตผมเป็นบลอนด์ทองนะคะก็คือหูแหลมๆแล้วก็มีดวงตาโตๆสีน้ำเงินใส่ชุดกาวยาวๆเท้าปลับนะคะแล้วก็ไม่ได้สวมรองเท้าแล้วก็นิ้วโป้งทั้งสองนิ้วยกขึ้นแล้วมีสลักพลังงานสีขาวทองรอบๆเป็นตัวใหญ่ๆคือพวกเราทุกคนนะ He looks like a Greek god, about 36 years old. ลักษณะเป็นพระเจ้าสมัยกรีกอายุประมาณ36 ปี The bodies they had over a billion years ago, before they stored them, had 12-stranded DNA, not 2 like us. ร่างกายของคุณเล่นที่ปรากฏให้เห็นนะคะก็เป็นร่างกายตอนที่ยังมีเป็นการนี้อยู่แต่ตอนนี้คือได้เก็บ DNA เอาไว้นะคะเพื่อมาปรากฏเพื่อมาใช้งานได้นะคะที่มาปรากฏตัวให้พวกเราได้ให้เห็นกัน The more advanced human spacefaring races in our galaxy have 4, not 2. มาสเตอร์โนเลียเนี่ยนะคะมีDNA ทั้งหมด12 สายนะคะส่วนต่างดาวอื่นนะคะก็มีการประมาณที่4 สายนะคะพวกเราเป็นวัน2 สาย And this has to be corrected in the human races that are present on Earth. แต่ตอนต่อไปเนี่ยพวกเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงและแก้ไข DNA นะคะ There's a master teacher named Ramu, has a short cropped black beard, short cropped curly hair, kind of rough looking face. He looks like he's Tibetan with a maroon robe and simple sandals and a little rope for a belt. แล้วก็มีมาสเตอร์รามูนะคะก็คือมีผมแหลมสุดนะคะแล้วก็มีหนวดมีเคราผิวสีน้ำตาลแล้วก็ใส่ชุดคลุมออกเป็นสีเลือดสีก็แดงเลือดเหลืองนะคะแล้วก็มีรองเท้าแตะแซนดัลนะคะแล้วก็มีสายคาดเอว
He's holding in his right hand a 6-foot-tall quartz crystal staff glowing with golden light, and crested on the top is a symbol of the Ankh, a long oval with a cross under it. ในด้านในมือขวาของมาสเตอร์รามูนะคะถือเป็นไม้เท้านะคะซึ่งสูงประมาณ6 ฟุตด้านบนส่วนหัวของไม้เท้าลักษณะเป็นกลมๆแล้วก็มีดวงตาเป็นภาพได้นะคะแล้วด้านข้างก็จะมีออกมาเขาเรียกว่าคล้ายๆเป็นอาร์มของสมัยจริงๆนะคะ He is one of the more revered master teachers. มาสเตอร์รามูนี่เราเรียกว่าเป็นมาสเตอร์ทีเชอร์นะคะเป็นอาจารย์จริง Another one standing in the circle opposite Turelian, between all of us, is named Master Opellum. อีกมาสเตอร์หนึ่งนะคะก็คืออยู่ฝั่งนี้ก็คือมาสเตอร์โอเพลลัม And he is about 6 feet tall, slightly gray at the temples, shiny jet black hair to his shoulders, emerald green eyes, and pale blue skin. มาสเตอร์โอเพลลัมนะคะก็คือสูงประมาณ6 ฟุตนะคะแล้วก็มีผมแบบเป็นผมสีดอกเราตรงขมับอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สูงประมาณ6 ฟุตตาสีเขียวนะคะแล้วก็ผิวออกเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าต่างๆนี่เป็นประมาณ He has a simple single-piece bodysuit on. It's kind of a blue-gray, and there's a symbol on his right chest area. แล้วก็ใส่ชุดเหมือนเป็นชุดคลุมยาวนะคะออกสีน้ำเงินเขียวแล้วก็มีสัญลักษณ์เครื่องหมายอยู่บนหน้าอก The symbol is a golden quartz-capped pyramid hovering above the central silvery nucleus of a galaxy with 3 blue stars in triangular formation above the top. ซึ่งสัญลักษณ์ที่อยู่บนเสื้อของมาสเตอร์โอเพลลัมนะคะก็คือเป็นรูปเหมือนพีระมิดนะคะแล้วก็มีดวงดาว3 ดวงอยู่ตรงนั้นนะคะ That is a symbol for the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds, headquartered on the planet Zetranami near the galactic core of this galaxy. ซึ่งเครื่องหมายที่เราเห็นนะคะนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของกาแล็กติกนะคะก็คืออยู่ที่ใจกลางกาแล็กซี่ของเราที่เซตตรานี่เองนะคะ He's one of the more ancient races in the galaxy and helped sponsor the development 500,000 years ago of the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds. ซึ่งมาสเตอร์โอเพลลัมนี่นะคะก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่ช่วยในการวิวัฒน์ของดวงดาวต่างๆรวมถึงเป็นเผ่าพันธุ์ที่ช่วยกาแล็กติกทำงานด้วยนะคะ He's holding up his right hand, and you can see little webs between his fingers. And he lifts his neck up, and you see 3 little slits high up under his neck. Now, these are like gills. They're human. They evolved on a mostly water-covered world called Oceania. มาสเตอร์โอเพลลัมนะคะยกมือขวาร่วมเราดูนะคะทีนี้เห็นระหว่างนิ้วเราจะเห็นเป็นเขาเรียกว่าพังผืดนะคะแล้วก็เพราะว่าอาศัยอยู่ในน้ำนะคะแล้วก็ที่ใต้คอใต้ขางได้เห็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรคล้ายๆครีบสารอยู่ตรงนั้นนะคะเพื่อใช้ช่วยเวลาหนูอาศัยอยู่ในน้ำ They can breathe underwater or on land. They have pale blue skin. หายใจได้ทั้งบนบกและในน้ำนะคะมีผิวออกสีน้ำเงินสีฟ้าจางๆน้ำเงินจาง They are human with greater gene capability. Actually, humans from Earth could mate with them. Not that they would want to, but we could. มาสเตอร์โอเพลลัมนี่ก็คือเป็นเผ่าพันธุ์ที่มาจากโลกเป็นเผ่าพันธุ์โอเชียนานะคะก็เผ่าพันธุ์นี้สามารถที่จะสืบพันธุ์กับร่วมเพื่ออะไรมีความสัมพันธ์กับคนบนโลกได้แต่ว่าถ้าเกิดเขาต้องการด้วยนะคะถ้าเขาไม่ต้องการแล้วก็อ่านไม่ได้นะ Master Ramu and Master Opellum both have immortalized bodies, but not like Turelian. ทั้งมาสเตอร์โอเพลลัมและมาสเตอร์รามูนะคะทั้ง2มาสเตอร์เนี่ยก็เป็นการเขาเรียกว่าเก็บร่างกายไว้ทำงานเป็นปกตินะคะแต่แตกต่างจากของโคโลเนียน They have done something with the genomes on the DNA so that the telomeres on the end of the twin-stranded DNA do not shrink when the cells divide. They do not age. ซึ่งทางมาสเตอร์ต่างๆนี้เขารู้วิธีการที่จะทำให้เทโลเมียร์นะคะในจีโนมดีของพวกเราเนี่ยสามารถจะยืดขยายต่อได้ทำให้พวกเขาไม่มีการแก่ Ramu is stationed in a city called Agamdes, which is like a big monastery in the Himalayas, but not on this planet as you know it.
มาสเตอร์รามูนะคะสเตชันที่มาสเตอร์รามูอยู่เลยนะคะก็คืออยู่ที่คู่ขนานที่3นะคะเราเรียกว่าที่อัลเดชนะคะ It is in the third higher parallel dimension out of 144 of the physical universe. อยู่ในคู่ขนานที่3จากทั้งหมด144คู่ขนาน Master Opellum is from a planet on the other side of our galaxy called Oceania, and it is also in the third higher parallel dimension of the physical universe. มาสเตอร์โอเปร่าก็อยู่อีกด้านหนึ่งตรงข้ามกับฝั่งของโลกของเราแต่อยู่ที่คู่ขนานที่3 The technology of interstellar craft gives these beings the ability to move between those dimensions, between worlds on all of them. ด้วยเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะคะมันเป็นเรื่องง่ายมากเลยว่าจะนำยานต่างๆผ่านข้ามทะลุมิติทะลุข้ามคู่ขนาน This awareness and this ability was offered to be brought to Earth and presented to several U.S. presidents after World War II, and it was turned down out of fear. ซึ่งเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ถูกนำมาเสนอให้กับผู้นำโลกตอนหลังสงครามโลกครั้งที่2แต่ผู้นำโลกนะในเวลาขณะนั้นปฏิเสธเพราะเกิดจากความกลัว They didn't try to force their will on people here, but things have changed. Now they're intervening to the degree to keep us from annihilating ourselves. ซึ่งตอนนี้นะคะเพราะตอนนั้นเราเอาไปเสนอให้เขาแล้วถูกปฏิเสธแต่ตอนนี้นะคะมาสเตอร์ต่างๆเขาเข้ามาช่วยเพื่อเอามาช่วยให้โลกของเราและคือมันต้องเดินไปทางนี้เพื่อให้โลกมีการเปลี่ยนแปลง More than 80 different races from the stars are visiting Earth right now. อันนี้นะคะมีหลายของพันนะไม่น่าจะมากกว่า80ของพันที่มาเยี่ยมโลกเรามาโลกมายังโลกของเรา This is also part of true disclosure. ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรียกว่าคือเชื่อ Let's just say that kind people from the stars have given Earth people in governments an ultimatum. ก็คือเป็นความเขาเรียกว่าเป็นความรักความเมตตานะคะจากดีนิ่งต่างๆจากดวงดาวหลายคู่ขนานและที่เข้ามาช่วยโลก Disclose the truth to your people, or we'll do it for you. ก็คือเขาบอกว่าจะเปิดเผยให้คนชาวโลกได้รู้หรือจะให้พวกเขาทำให้นะคะ That is a great blessing. ซึ่งมันจะเป็นอย่างที่ดีมากๆเลย You should know that the solar system that Earth is in is quarantined. บางคนจะรู้นะคะว่าโลกของเราที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลได้รับการดูแลและปกป้อง This means that no reverse engineered or anti-gravitic craft produced by the US, and they have them, is allowed to go outside this solar system because people on Earth are considered to be the most dangerous and destructive people out in the universe right now. ซึ่งหมายความว่าเทคโนโลยีต่างๆที่เรามีอยู่บนโลกเนี่ยอาจจะเป็นความลับที่เรายังไม่รู้นะที่ฝ่ายทหารฝ่ายรัฐบาลข้อปกปิดความลับจะไม่สามารถเอาออกไปยังโลกได้หรือไปทำลายดาวอีกดวงหนึ่งได้เลยเพราะคนบนโลกเป็นที่อันตรายมาก It's very simple. The technology that they have is so more advanced than people on Earth. There isn't any way we will be allowed to play among the stars with other races until we change. เป็นผลก็คือว่าด้วยเรื่องของต่างดาวต่างมิติเขามีเทคโนโลยีที่สูงกว่าคนบนดาวบนโลกมากๆเลยนะคะคนบนโลกไม่สามารถขึ้นตัวเองที่เราสร้างได้ออกไปใช้ที่อื่นได้เป็นเกิดการทำลายล้างดังนั้นเขาเลยบอกว่าเมื่อคนบนโลกพร้อมเนี่ยจึงจะมีการอนุญาตให้นำเทคโนโลยีต่างๆมาสอนคนบนโลก There will be no China and US and Russian competition for other people's property in space, ever. Like Star Trek, never, because space is already occupied by far more advanced races. ต่อไปนะคะก็จะไม่มีประเทศอเมริกาจีนหรือว่ารัสเซียคู่แข่งขันอะไรกันอีกเลยนะคะเพราะว่ามันเกิดการทำลายล้างมันจะไม่มีเรื่องราวกับ Star Trek ที่เกิดสงครามอวกาศขึ้น The technology to neutralize all pollutants on this planet could be done in an hour worldwide by them, if we asked for it. ในเทคโนโลยีต่างๆที่ของฝ่ายต่างๆต่างมิติเขาสามารถจะมาหยุดมันเขาเรียกมันหยุดมาทำลายเทคโนโลยี
โลกเลยในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่ถึงนาทีนะคะ Consider all of them also co-creative channels of the source behind all life, but much more evolved and awake. They do not have subconscious minds. ให้ลองคิดว่าอย่างกับเราอันนี้อัศวินต่างๆนี้ก็เป็นผู้โคครีเอทกับซอสผู้หนึ่งนะคะที่เข้ามาที่ตื่นรู้กับพวกเราและไม่มีสนามพลังงานโลกมาที่ทุกข์ที่จะเข้ามาช่วยโลกมาช่วยพวกเรา People on earth do, and it was forced upon them. ซึ่งพวกเราเป็นมีอะไรนะมีความคิดโลกอารมณ์อะไรต่างๆนี้อยู่ Long time ago. แล้วพวกเราก็เป็นเหมือนพวกเขานะคะเมื่อนานมากแล้วคือไม่มีความเป็นโลกอะไรอยู่นะคะ What this work is here to do is to bring in the beginning of this change. ในงานนี้นะคะที่สกอตกำลังทำอยู่ที่พระเจ้าทรงการทำอยู่นะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มาให้กับชาวโลก What is being shared with you now here is not being shared by anybody else on this planet with anyone. They don't know it yet. อันนี้นะคะสิ่งที่สกอตทำก็คือมาแชร์มาเล่าให้พวกเราฟังซึ่งคนในโลกคนอื่นๆยังไม่รู้เรื่องราวต่างๆเลย The people in the disclosure, UFO, and classified communities don't know it. อย่างเขาเรียกว่าสมาคมต่างดาว UFO สมาคมในต่างๆของนี้นะบนโลกก็ยังไม่ได้รู้เรื่องราวตรงนี้เลยนะคะ But many more in those organizations are now aware. แต่จากนี้ตอนนี้นะคะมีหลายๆ organization หลายองค์กรต่างๆแต่เริ่มเข้าใจว่ามีทางดาวทางมิติเข้าไปในธรรมะต่างๆเข้ามาช่วยตรงนี้นะคะ Remember where you are, not in the hotel, unless you want to stay grounded to this planet forever. Close your eyes and be out here in space around Turelian. Make some progress. It's your choice. ให้เราจินตนาการนะคะว่าให้เราลอยอยู่กับคอร์เรียนที่อยู่ชั้นบรรยากาศโลกนอกจากว่าเราอยากจะดึงตัวเองไว้ให้อยู่กับร่างกายโดยที่ไม่อยากไปไหนเลยไม่อยากไปสักการะ Now I'm going to send out the hue and it's going to connect a number of different dimensions together. This is not something I do alone. Many co-creators that work with me when I do this. And then we'll go on a journey further out in space. ก็จะมีการส่งถึงนะคะเพื่อเชื่อมต่อกับมิติหลายมิติและการทำงานและการส่งถึงครั้งนี้เฉพาะไม่ได้ทำคนเดียวนะคะมีมาสเตอร์บีต่างๆช่วยกันทำช่วยกันส่งในครั้งนี้ด้วยนะคะ You'll find yourselves naturally wanting to do this as fear is let go of. It's ให้ required. สิ่งที่พวกเราทุกคนต้องทำก็คือให้ปล่อยความกลัวไว้นะคะไม่ต้องออกไปด้วย
a sound like running water, or high electrical noise, thin note of a flute, perhaps the running of water in a brook or stream. These are the sounds you begin to hear out in the multidimensional creation when you travel to these locations. You all do it every night, but you've never been brought up from birth to know it, to use higher faculties to bring this awareness back here, to make your physical life on earth more enlightened. It is required. เราจะได้ยินเสียงนะคะจะเป็นเสียงน้ำไหลเป็นเสียงคลื่นต่างๆนี่คือเป็นเสียงนะคะที่พวกเราทำเราจะตามเสียงพวกนี้ไปเป็นเสียงทำเป็นเสียงเชื่อมต่อจากการเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะซึ่งเราอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องราวต่างๆเหล่านี้บนโลกแต่การที่ได้รู้ตรงนี้จะช่วยทุกคนได้มีประสบการณ์เพื่อช่วยประจักษ์ได้และเรียนรู้ Out here, you cannot be lied to. Your purpose for existing is to become a conscious co-creator with the source behind all life. ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะในที่ที่เราอยู่จะไม่มีคำโกหกใดทั้งสิ้นจะมีแต่ความจริงนะคะเป็นที่ที่พวกเราอยู่กับ source. This is your destiny. It cannot be avoided. การดำรงอยู่นะคะก็คือ sorry Everything that's being shared with you is not information for your mind. It's direct experience for you, the being, to remember. ทุกสิ่งที่บอกให้ทุกคนได้ฟังนะคะไม่ได้เป็นข้อมูลไม่ได้เป็นเพียงแค่ information นะคะแต่เป็นความจริงที่ทุกคนจะได้รับรู้เพื่อการเรียนรู้เพื่อการจดจำเพื่อการกระทำความรู้ There's Turelian standing in the middle of space. Above him is a spherical, massive, beautiful, spherical being, radiant. That's the real Turelian. เหนือร่างกายของตัวเลขขึ้นไปนะคะเราจะเห็นเป็นพลังงานซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรียนก็คือAtmaนะคะซึ่งเป็นพลังงานที่มีความใสสว่าง Ramu and Opelum are here, and Etta and Din, which are Drens. We'll get into that later or another time. They're all master teachers. ซึ่งมาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอเปร่าและเอท่ากับเด็กก็อยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวจะต้องจะกลับมาย้อนฟังทั้งหมดนะคะซึ่งทั้งหมดทุกคนเป็นมาสเตอร์ดีที่ทั้งหมด There's a man and a woman, two couples standing to each side of Turelian in a circle by him, and we're around them. มีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งนะคะที่อยู่ข้างๆของเรา The couple on the right, all about 6 feet tall, is called Shantial and Tonaltial. ด้านขวามือนะคะก็คือคู่สามีภรรยาด้านขวามือคือชอนชิวกับโทนที The couple on the left is Dantiam and Lamtiam, with a hyphen between both parts of their names. อีกคู่หนึ่งนะคะที่ยืนด้านฝั่งซ้ายของผมนี่ก็คือดอนเทียมกับลานเทียมนะคะซึ่งระหว่างชื่อจะมีขีดกั้นอยู่นะคะ They are from the Galactic Alliance that is represented by 5,000 members, and that represents more than 450 million spacefaring races. คู่สามีภรรยาทั้งสองคู่นี้นะคะก็เป็นตัวแทนจากกาแล็กติกซึ่งเป็นตัวแทนมาจาก 450 ล้านเผ่าพันธุ์ They are from the Galactic Alliance and have the symbol on their uniform just like Master Opelum has. พวกเขาเองก็เป็นมาจากกาแล็กติกนะคะแล้วก็ขอโทษนะคะเป็นที่จับ If you ask Dantiam and Lamtiam and Shantial and Tonaltial, Dantiam and Lamtiam, if you ask them, they'll help you when you're out of your bodies at night to be free of these implants, these terrorizing implants that keep you from remembering. ตอนกลางคืนนะคะก่อนที่เราจะหลับเราขอให้คู่สามีภรรยาชอนชีกับผู้เชียร์กับเราเทียมอย่างเทียมเขาจะมาช่วยเราเอาแผนสอบให้อย่างที่เราที่ทำให้เราเป็นความกลัว It's a gentle process and they have a lot of fun doing it. For them, it is effortless. For you, you might be afraid to go into it, but on the other side of it, you will remember so much more. ซึ่งเวลาที่คู่สามีภรรยาเข้ามาช่วยออกแผนสอบให้เรานะคะเขาสนุกนะคะแล้วก็มีความรู้เขารู้สึกก็แฮปปี้กับการได้ช่วยเหลือพวกเรานะคะขณะเดียวกันในส่วนของตัวพวกเราเองเขาก็จะมีความกลัวน้อยลง
To comprehend and understand what's revealed as interdimensional doorways connected to the books, you have to have a certain awakening of higher faculties. ในการที่เราจะเข้าใจเรื่องราวต่างๆเพื่อเชื่อมต่อกับกลุ่มมิติในดอกเพื่อเชื่อมต่อจากความรู้ในหนังสือเกี่ยวกับเซเว่นเจนได้นะคะเราจะต้องมีความเข้าใจแล้วก็นำความตัวมีความเข้าใจและเอาความตัวออกไปนะคะเพื่อการเชื่อมต่อประสบการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้นได้ This takes place naturally as you move further and co-create further into doing the hue yourself. การที่เราทำนะคะก็คือเป็นการโคเรททำให้เราพวกเราโคเรทได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดแล้วเราสามารถจะเชื่อมต่ออกกับผิวได้เองทำอะไรได้เอง In a previous hotel journey, I escorted people to the Emerald Star Cruiser, stationed in the ice rings of the planet Saturn in our solar system. It's permanently there for now. เดี๋ยวเราจะไปกันที่ดาวเสาร์นะคะก็มียานที่ได้ตามโพสเตอร์อยู่ที่นั่นนะคะเป็นดาวเสาร์ตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นฐานประจักษ์นะคะที่เราดูแลโลกของเรา It is a mile long, cylindrical, with blue-gray metal and a pale blue antigravitic light surrounding the hall. ความยาวของยานนี่ประมาณไมล์กว่าๆนะคะแล้วก็มีแสงออกเป็นสีเงินนะคะรอบๆตัว And we'll go there another time and visit the 300 Galactic Alliance crew members. Today, we're going to go to the center of the galaxy. จะไปกันทำอยู่นะคะซึ่งในยานก็คือมีเจ้าหน้าที่ยานอยู่300 คนนะคะแต่เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดศูนย์กลางกาแล็กซี่ Trillian's pointing out in space beyond the moon. โอเลียนนะคะชี้ไปที่บรรยากาศชี้ไปที่ในอวกาศนะคะไปทางดวงจันทร์นะคะ And suddenly we find ourselves circling Trillian and moving like planets around a sun, faster than the speed of light until we come to stop, high above the Milky Way galaxy, looking down on it. เราตามโอเลียนไปนะคะเหมือนกับเป็นดวงดาวที่อยู่รอบดวงอาทิตย์นะคะแล้วเหมือนกับเราเดินทางได้เร็วไวกว่าแสงและแสงปรากฏว่าตอนนี้เราลอยอยู่นะ Milky Way Galaxy นะคะของเรา And you can see there's a white shaft of light, powerful, streaming up and down through the center of that galaxy of stars, turning around the center. เราจะเห็นเป็นช่องแสงนะคะแสงสีขาวทองนั่นเป็นแสงพุ่งตรงมานะคะไปยังจุดศูนย์กลางใจกลางกาแล็กซี่ของ Milky Way Galaxy ของเรา Where you are right now is hundreds of millions of light years above the galaxy. ตอนนี้นะคะจุดที่เรายืนอยู่มันเป็นจุดที่เราเรียกว่า 100 of millions of เพิ่มยืนเป็น100 ล้านปี100 ล้านปีแสงนะคะ There is no limit to the speed of light as it's incorrectly thought of on Earth. ถ้าเราเข้าใจนะคะมันไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของระยะทางและการเวลาอย่างที่คนบนโลกเราเข้าใจว่าเรามีข้อจำกัดตรงนี้ And now we're moving down towards that galactic center. We're not going into the center where the white shaft of light is racing up and down. We're going near the galactic core until we stop to hover above a very large, beautiful world. เราจะไม่ได้ไปใจกลางไม่ได้ไปเข้าไปในกลางของลำแสงที่พุ่งตรงมายังใจกลางกาแล็กซี่นะคะแต่เราจะไปใกล้ๆดวงดาวดวงนึงที่อยู่ใกล้ๆแสงตรงนั้น The planet is 4 times bigger than Earth, 3 continents around the equator, no polar ice caps, and you can see a white dome in the center about the equator. เราไปดวงดาวที่มีความใหญ่4 เท่ากว่าโลกของเรานะคะแล้วก็ไม่มีขั้วน้ำแข็งอยู่นะคะแล้วก็จะมีสายทวีปแล้วก็จะมีดวงอยู่ตามทวีปต่างๆ There are 3 moons at different distances circling this planet the size of Earth. No polar ice caps, all with dome cities and life on them. เราไปถึงดวงจันทร์3 ดวงที่มีขนาดเท่ากับโลกของเรานะคะซึ่งดวงจันทร์ทั้ง3 ดวงเนี่ยเขาก็ไม่มีขั้วน้ำแข็งนะคะแล้วก็มีคนอาศัยอยู่ We find ourselves moving down through the atmosphere, still in a circle around Trillian, and we come to this long, curved white dome with pyramid structures around it, and octagon buildings, and beautiful nature, and a golden, luminous beach in the distance.
เราลอยลงมานะคะเราก็จะเห็นเป็นดวงต่างๆที่ดวงใหญ่ดวงหนึ่งนะคะแล้วก็มีพีระมิดอยู่ข้างในนะคะแล้วก็เห็นชายหาดที่สวยมากเลยนะคะไม่แน่ใจว่าเห็นเป็นอาคารที่เป็นแปดชั้น8 หนึ่งMoving down through the dome, we pass right through it, and we're hovering near the top of this ceiling. It's the size of a soccer stadium inside. And there are 15 layers extending further out of marble white seats and 5,000 beings standing up above these leather white chairs. เราลอยลงมานะคะจะออกจากเหมือนกับด้านบนของโดมนะคะมายังข้างล่างเราเห็นเหมือนเป็นสนามฟุตบอลนะคะซึ่งมีความกว้างใหญ่แล้วก็จะมีชั้นของเก้าอี้เป็นเก้าอี้เป็นชั้นที่นั่ง15 ชั้นนะคะขยายออกไปซึ่งทำมาจากลักษณะคล้ายๆเป็นหินอ่อน They have a white gown on and they have a golden sash from their right shoulder to their lower hip. They are part of the Galactic Alliance Council. แล้วก็มีคนนั่งอยู่ที่ตรงนั้นนะคะประมาณก็มีมา5,000 คนนะคะแล้วก็ใส่ชุดเหมือนเป็นชุดกาแล็กติกแล้วก็มีเครื่องหมายของกาแล็กติกอยู่บนหน้าของเขา They are human, humanoid, Oceanian, like Ramu, like Eta and Din. You'll find out about them. They are races that have snake-like skin, but not scaly, and snake-like eyes. But they're radiating a lot of very high-loving energy. There are beings who have hairy bodies, like a lion's head, 9 feet tall, very strong. They're all, every one of them has Say-Ray's DNA in them. That goes back into Galactic Alliance history. ที่นั่งอยู่รอบๆลักษณะที่เป็นสนามเลยนะคะก็คือมีลักษณะหลายๆของพันธุ์ก็คือเป็นกาแล็กติกลักษณะเหมือนคนคล้ายๆคนลักษณะของเผ่าโอเชียนานลักษณะคล้ายๆกับเพลงแต่เป็นผ้านะคะลักษณะที่เป็นคล้ายๆผิวงูลักษณะคล้ายๆกับเป็นสิงโตเหมือนกระชับเลยนะคะเป็นลักษณะเป็นขนซึ่งทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ของพันธุ์ต่างๆที่ท่านเห็นอยู่ DNA ของโอเซเรสนะคะ Those 5,000 members see us. There are spheres, the real them, hovering above the body forms they had on this planet. สมาชิกทั้ง 5,000 คนของการแลกติดนะคะพวกเขาเห็นเราทุกคนนะคะและพวกเขาเห็นก็มีแอดมาตัวตนที่แท้จริงรออยู่บนร่างกาย They know who they are. They don't have subconscious minds. พวกเขารู้ว่าพวกเขาเป็นใครเพราะเขาไม่ได้มีภาวะ subconscious จิตใต้สำนึกความตัวของพวกเรา And this is just in the parallel dimension of the physical universe where planet Earth is. ที่เรากำลังพูดถึงนี่ก็เป็นเพียงแค่โลกทางกายภาพนะคะในคู่ขนาดเดียวนะที่เราอยู่ในตรงนี้ Turelian is standing on a blue disc, center stage, down in the center of these concentric circles of white leather chairs, leather-like chairs. And he's smiling up at all of you. We're uppering near the ceiling and at all of them. ตอนนี้ยืนอยู่ตรงเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆเป็นแท่นเวทีกลางนะคะโดมๆนะคะอยู่ท่ามกลางกับสมาชิกทั้งหมดในเมื่อทั้งหมดที่5,000 กว่าคนนะคะที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ขนาดคล้ายๆเก้าอี้หนัง He has a big 4-foot-long book under his right arm made of a special kind of metal. เราเรียกเองมีหนังสือเล่มหนาใหญ่นะคะอยู่ประมาณหนังสือประมาณ4 ฟุตนะคะ He's opening it up because you remember he's 18 feet tall, and it's floating in the air, and there are these letters made of golden light, like hieroglyphs, floating along the pages. You can't read them because they're moving too fast. เราเรียกนะคะก็คือยกหนังสือขึ้นมาหนังสือนี้ก็เหมือนลอยในอากาศเพราะเขาเรียกนี้เขามีความสูงอยู่18 ฟุตนะคะแล้วพอเปิดหนังสือขึ้นมาก็คือเป็นเหมือนพลังงานสีขาวๆทองๆลอยขึ้นมาตัวหนังสือได้เป็นหนังสือของจริงๆนะคะ This is the Say-Ray's agenda. หนังสือเล่มนี้คือหนังสือ The Say-Ray's Agenda. It was first presented to the Galactic Alliance a few years ago. I was there. หนังสือเล่มนี้นะตอนเราเรียนนะคะหนังสือเล่มนี้มาให้การแลกติดได้เห็นเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนซึ่งนักวิชาการสปาติกเขาก็ได้อยู่ที่นี่ด้วย My work with Tureli and others in the Hue Expansion Ray Academy above the void, which we will go to another time, brought into creation what is taking place now. ซึ่งงานของสกอตเองนะคะที่ทำกับผมและแล้วก็ทำที่ Hue Expansion Ray Academy แล้วก็การแลกติดที่นี่นะคะตอนนี้ก็คืองานที่ออกมาสู่การร่วมสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลง There's a reason for this.
มันมีเหตุผลนะคะ Our direct destiny is to return to the source above the void from whence we originally came and contribute something unique from our experience that will help change things. เพราะจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายของการทำงานครั้งนี้ก็คือพาทุกคนกลับบ้านและให้ทุกคนช่วยในการเปลี่ยนแปลงเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงการสร้างสรรค์ให้แตกต่างจากที่ผ่านมา This is the Say Raise agenda. ทั้งหมดเป้าหมายสิ่งต่างๆประสงค์นี้ก็คืออยู่ในหนังสือซีรีส์สติก้า I was 3/4 the way through writing this book for this planet when I met with Ambassador Trillian. ก็ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะก็คือตอนที่ได้เจอกับมาสเตอร์ออนและเวอร์ชอนเลียน Now all of you have been introduced to these 5,000 Galactic Alliance spacefaring race representatives. ตอนนี้เราทุกคนในที่นี้นะคะก็ได้รับการแนะนำให้รู้จักกับสมาชิกของกาแล็กติก 5,000 คนที่นั่งอยู่ที่นี่ Understand this is an experience that cannot be reversed. ขอให้พวกเราจำไว้เลยไว้ด้วยนะคะว่าประสบการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเอาคืนได้นะคะเราจะจำมันได้ตลอดไป After all, it's for your uplifting benefit anyway. แต่มันก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมและเป็นประโยชน์กับทุกคน You'll have a better understanding of how this book came into being and the other 3 in the Parallel Time Trilogy. วันนี้นะคะก็คือหวังว่าทุกคนจะได้เข้าใจว่าหนังสือเล่มนี้นะคะมันเกิดขึ้นบนโลกนี้ได้ยังไงรวมถึงหนังสืออีก3 เล่มที่เป็นชื่อของสกอตด้วย No, I did not just sit down and become a book author writing fantasy and fairy tales. การทำงานของสกอตไม่ได้แค่นั่งเฉยๆจินตนาการแล้วเขียนเป็นนิยายแฟนตาซีขึ้นมานะคะ It took most of this entire lifetime to bring this down here the way it is now, for a purpose. ต้องใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตนะคะที่จะขีดเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาให้ทุกคนได้อ่านด้วยจุดประสงค์ของการทำงานในครั้งนี้ When you see yourself hovering around Ambassador Trillian now near Earth, outside of the planet, you will remember this experience, this journey. Remember, it's the spherical you hovering above a physical looking form that looks just like you, made of energy, just like Ambassador Trillian's body, that's about 36 and flawless. Perfect. วันนี้นะคะเราจินตนาการว่าเราเป็นลอยอยู่ชั้นบรรยากาศโลกรอบๆของเนี่ยนะคะที่มีชั้นบรรยากาศโลกซึ่งประสบการณ์ต่างๆที่เราเองมีกันมาเราจะไม่มีวันหยุดกันเลยนะคะแล้วเราเองที่เป็นอัตมาเราอยู่ในร่างกายของเราเราก็มีร่างกายเป็นพลังงานคล้ายๆกับโพลารีนะคะแล้วก็มีความกับเป็นความแสงสว่างนะคะ When you look across the circle of us hovering around Trillian, you see everybody else in that hotel room, the master teachers I introduced to you, and many more in a circle around us that will go to the U Expansion Ray Academy to do further work when this journey is concluded. They will also help you when you're out of your bodies at night. ตอนนี้นะคะเราที่อยู่ในโรงงานเราลอยอยู่รอบๆโรงเรียนนะคะขณะเดียวกันนะเส้นอินต่างๆเขาก็ลอยอยู่รอบๆพวกเราอีกทีนึงนะคะหลังจากที่เราออกเดินที่จะเสร็จแล้วนะคะเส้นอินต่างๆเราก็จะไปที่ยูนิแฟชั่นเรย์ค่ะมีเพื่อไปช่วยสร้างสรรค์อะไรต่อไปขณะเดียวกันอะไรอย่างที่พวกเราหลักมาเส้นอินต่างๆในร่างกายก็คือจะเข้ามาช่วยพวกเราให้ได้จดจำตัวได้ We may only be doing one more of these hotel meetings after this, in view of going in a more expanded direction. That remains to be seen, but I think next time might be the last one for a while. ครั้งต่อไปนะคะจะเป็นการออกเจอร์นี่ที่เราได้วางที่การที่ไปบอกนะคะที่ภูเก็ตคิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราออกเจอร์นี่เป็นแบบนี้เราอาจจะหยุดไปอีกสักครั้งใหญ่ๆนะคะเพราะว่าเราต้องมีการเปลี่ยนการทำงานในรูปแบบจนกว่าจะมีอะไรใหม่ๆเราจะแจ้งให้ทราบ We're going to start doing individual implant removal sessions because it needs to expand beyond the private work I was doing. None of you were ever aware of. It was never made known on the internet. And we're going to start doing group things and more public things so that you and your fellow human beings may gain things more quickly. เราจะมีการทำในส่วนของที่มีการเอาไปรู้กัน
remove implants ออกให้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการเดินมีเพื่อเป็นประโยชน์ในมุมของเป็นสาธารณะแต่เป็นของแต่ละบุคคลนะคะแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นของสาธารณะได้มากขึ้นเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงงานนี้ได้มากขึ้นกว้างขึ้น When you see yourself hovering near the ceiling of the hotel, you're looking down on that body in the trance state we call sleep, and that's what it's in right now. Doesn't matter if you hear sounds in the room, the body's asleep, just like you put it that way at night. เราลอยอยู่แล้วห้องไปออกในการโรงแรมมาบอกเองร่างกายของเราที่นั่งอยู่เห็นว่าตัวเองกำลังอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเป็นสมาธิหรือการนั่งสมาธิตอนนี้เราเห็นร่างกายเราเป็นอยู่ในภาวะนี้อยู่ And all you're doing is you are a spherical being near the ceiling, and there is an energy field that surrounds you. It looks like the electromagnetic field around a planet, what people in quantum physics and astrophysics call a toroidal field, 0-point energy, the energy of the universe. เราเองเราจะเห็นสนามพลังงานรอบๆตัวตนที่แท้จริงของเราที่ด้านหน้านะคะเป็นสนามพลังงานที่นักวิทยาศาสตร์ต่างๆในโลกเนี่ยก็ให้ชื่อว่าเป็นควอนตัมฟิสิกส์นะคะหรือ 0-point energy. And then you look down on your body and there's another electromagnetic field surrounding it. It's not thin around the body like people call the aura. It has the same shape as the one around you. แล้วพอเรามองกลับมาที่อย่างร่างกายของเรานะคะเราก็จะเห็นสนามพลังงานแบบเป็นสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าลักษณะแบบเป็นตัวรูปร่างของเราที่นะคะที่คนในโลกเรียกว่าเป็นออร่าจริงๆแล้วมันเป็นสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า So this white golden shaft of light is coming down through the spherical being you are and plugging out into that field of energy that surrounds the shape of the being you would see on the front of the series agenda book. And then it's going down and plugging itself into the field that surrounds your body. เราจะเห็นเป็นแสงสีขาวนะคะจากคอมเป็นที่ของเราจากแอดมานะคะส่งตรงไปยังตัวของร่างกายของเราร่างกายที่เป็นการอยู่นั้นเนี่ยแปลว่าส่งไปที่สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเรา Understand this, memories of such journeys cannot be stored in your brain. ประสบการณ์ต่างๆที่พวกเรามีนะคะก็คือมีการถูกเก็บเป็นแบบนี้ส่งจากที่แกนกลางของตัวเราส่งรอบๆตัวเราสนามพลังงานของตัวเราซึ่งร่างกายของเราไม่สามารถเก็บประสบการณ์ไว้ได้ร่างกายนั้นไปเป็นที่สนามพลังงาน And that's not what the brain is for. เพราะว่าสมองเราไม่มีความสามารถในการทำได้ Imagination is not generated in the human brain either. การจินตนาการก็ไม่ได้เกิดขึ้นที่สมอง Not even a little bit. ไม่เลยแม้แต่นิดเดียว You imagine you run a body. This you must remember. เราทุกคนที่นี่คือแอดมาเราต้องจำให้ได้ว่าเราคือแอดมาเป็นคนที่มารักร่างกาย The energy flowing through you, both near the ceiling and through your body, is now going out into the planet. And it's entering the center of 3 pyramids that have been stationed on Earth. They're bigger than the one in Egypt. เราจะเห็นสนามพลังงานที่ส่งจากที่แกนกลางของเรายังร่างกายที่สนามพลังงานของเราแล้วส่งต่อไปยังพีระมิด3กันนะคะที่อยู่ในโลกของเราที่ใหญ่กว่าพีระมิดของอียิปต์ There's 2 on the bottom of the Earth's deepest oceans and 1 in a hollowed out interior of a mountain in the Himalayas. มี2อันนะคะที่อยู่ใต้มหาสมุทรนะแล้วมีอันนึงที่ภูเขาหิมาลัย There's a fountain in each one that emits a white golden light. ในพีระมิดแต่ละอันนะคะก็จะมีน้ำพุนะคะ The energy coming through you continues through you down into these pyramids, goes outside of Earth and into an even bigger pyramid stationed between 2 stable asteroids in the asteroid field that circles in the orbit of a planet between Mars and Jupiter. ไอแสงพลังงานที่ส่งมาที่ในกระถางที่เปิดมันก็จะมีลำแสงนะคะส่งตรงที่กระถางปูนะคะแล้วพลังงานที่เราส่งออกไปยังพีระมิดก็คือจะส่งออกไปอย่างที่ระหว่างดาวอังคารกับพฤหัสนะคะที่ส่งทำลายแล้วก็มีพีระมิดนั้น2อันนะคะส่งต่อไป And that energy is then beamed to the galactic core and right up the shaft that goes all the way beyond the void. แล้วก็พลังงานที่จะมีการส่งต่อไปที่แกนกลางของกาแล็กซี่ของเรานะคะแล้วก็ส่งตัวขึ้นไปที่ดินvoidนะคะดินแดนความว่าง It is always in motion, ever moving, just like you.
You are comprised of this same energy as an individual. พลังงานนะคะก็คือจะมีการส่งออกนำเข้าอยู่ตลอดเวลานะคะก็เป็นเหมือนกับพวกเราทุกคนแล้วก็มีการส่งออกและนำเข้าพลังงาน There is a reality far above the void called the ocean of sound and light. ยังมีอีกมิติหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่าสาวแบบไหนนะคะที่อยู่เหนือลอยทีแรงความว่างขึ้นไป You are like a pure drop, an individualization of that great ocean of sound and light. เราเองนะคะก็เปรียบกับเป็นหยดน้ำหยดหนึ่งในมหาสมุทรของซอสนะคะ This is all about you choosing to wake up from a deep amnesia. อันนี้นะคะก็เป็นพวกเราทุกคนเองที่เพื่อที่จะปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นมาจากความงงเงียและความหลับไหล Now, when you're ready, open your eyes back in the hotel room. พร้อมแล้วให้ตื่นตาได้เลยค่ะ Welcome back. ยินดีต้อนรับกลับมาทุกคน You can carry the awareness of this journey with you throughout the day when you're eating lunch or driving a car, and just lightly put your awareness on it, and then watch what happens. ให้เรานะคะหมายถึงว่าให้เรานำประสบการณ์ต่างๆมาติดตัวพวกเราไปด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราไปโฟกัสนึกถึงการต่างๆเนี่ยลองดูลองสังเกตว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างคะ Do you have any questions? Any of you have any questions you would like to ask? ใครมีคำถามไหมคะมีไหมคะเนี่ยเข้าใจเราไทย No thank you It's okay. You don't have to ask any. There's no pressure here. As long as you walk away knowing a lot more than you knew, it's a good thing. ถึงเวลาถ้าใครที่ถูกคือตัวเรา Just a few questions. Okay? Okay, that's fine. All right, then I'll turn this over to Perry for the rest of. You have a question? Did you? She has a question. This is her first time here. She said, No, Perry, you've got to pull the mic away from your mouth. I can't understand it. "Hear better now? Yeah. Okay." Yeah. She said it's the first time here, and she tried to imagine, but then she said she has no. I can't quite understand you. Can you keep it away from you? Talk from there, right there. Okay, okay. I'm trying to hear you. Come forward a little bit, please. I'm trying to hear the question. She said it is her first time here, and she can't imagine, meaning that she can't see anything yet. Will our master being still support her or help? No, that's too low. The mic is on your heart area. I can't hear you. Put it out in front of you like this, please. Better? Yeah. She said it is her first time here, and she can't imagine, she can't see anything yet. Will our master being still help her? It's too muddy sounding. I can't make it out. Okay, we'll try to make an answer for her. Why don't you just ask me with an email and we can answer her back, okay? Okay, I can answer, no problem. And same for everybody else. You know, I can answer you back in that way through Perry if that's ถ้า okay. เกิดว่าถ้าเป็นคำถามเราถามฝากนี่มาได้นะแล้วก็ถามต่อได้ Okay? Okay, thank you very much. See you. Have a great rest of the seminar and conference. Yes, and from Zoom people too. Bye bye.